เรื่องเร่งด่วนที่จำเป็นที่สุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์นะคืออะไรพระศาสดาบอกว่าคือการมารู้อริยสัจสี่นะสำคัญที่สุดองค์ความรู้ในโลกนี้เยอะแยะนะเราจบปริญญากันมาหลากหลายคนละหลายใบบ้างนะแต่ความรู้เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ตรงกับสิ่งจำเป็นของการท่องเที่ยวในสังสารวัฏคือเราต้องรู้ว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาแน่นอนและตายแล้วเราต้องเกิดอีกและเกิดที่ไหนเนี่ยอันนี้คือปัญหาแต่นี้พระพุทธเจ้าก็พยายามอธิบายที่เราต้องไปเกิดต้องไปท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆอธิบายแม้ตั้งแต่เรื่องว่าเกิดมีไหมหรือไม่มีนะพิสูจน์ยังไงพระพุทธเจ้าก็จะมีวิธีบอกให้หมดนะการเกิดมีจริงไหมท่านก็ให้ดูเนี่ยสิ่งรอบๆตัวแล้วดูไปจนถึงภายในใจของเราเองมันมีการเกิดปรากฏขึ้นมาตลอดนะท่านเรียกว่าสมุทัยดังนั้นถ้าคนเนี่ยเข้ามาสังเกตดูธรรมชาติเราเนี่ยก็จะเห็นตามเป็นจริงว่าทุกอย่างมีการเกิดปรากฏระบบที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบที่มีการเกิดปรากฏคือเรียกว่าอุปาโทปัญญายตินะอุปาโทแปลว่าเกิดปัญญายติแปลว่าปรากฏเราจะเห็นการเกิดปรากฏไม่ว่าจะเป็นต้นไม้คนสัตว์วัตถุเข้าของต่างๆพอไปถึงนามธรรมในใจความคิดก็เกิดตั้งอยู่แปรเปลี่ยนหายไปมีอันใหม่ขึ้นมาอีกแล้วเกิดปรากฏมีเกิดปรากฏเกิดปรากฏเกิดปรากฏมาให้เราดูอยู่ตลอดพระศาสดาตรัสว่าใครเนี่ยเห็นสมุทัยเรื่อยๆเห็นการเกิดที่ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆบ่อยๆทิฏฐิที่ว่าขาดศูนย์จะหมดไปที่เราเคยมีข้อสงสัยหรือมีความเห็นว่าทุกอย่างมันขาดศูนย์มันไม่มีแล้วล่ะตายแล้วศูนย์ตายแล้วจบกันความเห็นนี้จะหมดไปเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดเวลาและสรรพสิ่งที่เกิดนั้นพระองค์ก็ให้เข้าไปเห็นความจริงว่าสิ่งที่เกิดแล้วไม่แปลเปลี่ยนเนี่ยมีไหมปรากฏว่าไม่มีและสิ่งที่แปลเปลี่ยนเนี่ยที่สุดของการแปลเปลี่ยนมันคืออะไรมันคือความดับความหายไปความหมดไปอันนี้คือความจริงที่เราต้องทราบว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมมันมีสัจธรรมความจริงตรงนี้เป็นมาตรฐานกลางของมันเลยเป็นมาตรฐานอันเดียวที่เหมือนกันทั้งหมดดังนั้นพระศาสดาก็พยายามไล่ลำดับว่าเหตุใดความเกิดจึงมีขึ้นหรือเหตุใดความตายจึงมีขึ้นเพราะอะไรมีความตายจึงมีก็สาวหาดังนั้นเมื่อพระองค์พิจารณาไปเนี่ยสิ่งที่มันตายหรือมันแตกสลายหายไปเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ามันมีความเสื่อมให้เห็นและถ้าสาวต่อไปอีกว่าแล้วเสื่อมเนี่ยมันมีขึ้นเพราะอะไรเสื่อมมันก็มีเพราะว่าเกิดมีการเกิดขึ้นมานะ
แล้วเกิดล่ะมันมีเพราะอะไรนั้นก็สาวต่อไปอีกเกิดมันมีเพราะมันมีสถานที่ให้มันเกิดอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันผูกติดไปได้อย่างไรอารมณ์ต้องมีขึ้นมาก่อนจากนั้นมันถึงมีการผูกติดกับอารมณ์นี่มันต้องเป็นลำดับอย่างนี้แล้วอารมณ์มันมีขึ้นเพราะอะไรพระองค์ก็สาวย้อนขึ้นไปอีกนะพบมันมีเพราะอะไรมันเกิดจากองค์ประกอบของอะไรทีนี้ก็ไล่สายปฏิจจสมุปบาทโธเลยนะขึ้นไปว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรมีชรามรณะจึงมีก็คือเพราะชาติมีและเพราะอะไรมีชาติจึงมีก็คือเพราะมีภพมีสถานที่ให้เกิดก็เลยเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ตั้งบนผืนนาดังนั้นถ้าผืนนามีแล้วมีเมล็ดพืชไปตั้งเมล็ดพืชจะงอกมีเมล็ดพืชมีผืนนาให้เมล็ดพืชตั้งและมีน้ำไปลดอาโปคือน้ำก็เลยเปรียบเหมือนนันทิราโคความเพลินและพอใจนะเมล็ดพืชนั้นจึงเป็นเมล็ดพืชที่ประกอบด้วยเหตุปัจจัยซึ่งเมล็ดพืชเนี่ยทรงแทนด้วยทรงอุปมาเหมือนวิญญาณจึงเรียกว่าวิญญาณังสาหารังวิญญาณที่ประกอบด้วยเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยคือผืนนาแล้วก็น้ำนะผืนนาคือที่ตั้งวิญญาณสี่น้ำก็คือฉันทราโคฉันทะบวกราคะความพอใจและพอใจอย่างยิ่งนะหรือนันทิราโคนันทิราคะอันนี้แทนกันได้หมดเลยนะจึงเรียกว่าเป็นวิญญาณที่มีองค์ประกอบแต่ถ้าวิญญาณอย่างเดียวเนี่ยไม่มีองค์ประกอบเมล็ดพืชไม่มีผืนนาไม่มีน้ำมาลดเมล็ดพืชก็งอกไม่ได้เจริญงอกงามไม่ได้แต่พอเป็นเมล็ดพืชปุ๊บมีผืนนาให้ตั้งมีน้ำไปลดเมล็ดพืชงอกขึ้นมาได้น้ำเนี่ยยังปรับเป็นสองระดับก็คือน้ำลดลงตรงๆหรือว่าเอาน้ำไปแช่ทำให้เมล็ดพืชมันชุ่มพอเมล็ดพืชมันชุ่มเนี่ยก็จะปรับสถานะเป็นยางในพืชยางในเมล็ดพืชอันนี้ก็ไม่ต้องอาศัยอาโปละเพียงแต่เมล็ดพืชมีผืนนาคือมีที่ตั้งแล้วเมล็ดพืชมียางในพืชคือมีความสดเมล็ดพืชก็งอกได้แต่ความสดนั้นนั่นแหละมาจากก่อนนั้นคือน้ำซึ่งเปรียบเหมือนนันทิราโคนันทิราคะนั่นเองเพลินและพอใจตรงนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นภพคำว่าภพดังนั้นการที่เราจะเกิดใหม่หรือไม่เกิดใหม่เนี่ยพระองค์ก็บอกเนี่ยก็ตรวจดูเลยตรวจดูด้วยตัวเองเลยว่าในใจของเราเนี่ยความเป็นตัวเราเนี่ยมีกี่เรื่องล่ะกี่อย่างนะรูปเป็นเราไหมเป็นใจเป็นเราไหมเราก็บอกเป็นสุขทุกข์เป็นไหมเป็นความจำได้ไหมรู้เป็นอีกแล้วสังขารความคิดปรุงแต่งเป็นเนี่ยความเป็นเรามี5องค์ประกอบนะแล้วไอ้5องค์ประกอบเนี่ยมันทำงานกันยังไงนะมันคือจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันไปตั้งใน4ธาตุพระเจ้าจึงบอกว่าวิญญาณเนี่ยจะไม่รู้เลยไปจาก4ธาตุนี้หรอกก็ตรวจดูเลยว่าลองเอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งอยู่กับลมหายใจสักพักหนึ่งดูสิมันไปไหนบ้างอ๋อมันไปคิดอดีตอ๋อมันไปคิดอนาคตอ๋อมันไปรู้สึกสุขทุกข์นะเนี่ยจากนั้นไปไหนจากนั้นก็กลับมากายมันก็สลับไปสลับมาอยู่ใน4ธาตุเนี่ยไม่รู้เกินนี้ไปได้สังเกตเวลาเรานั่งสมาธิเพื่อเราตรวจสอบ
มันจะรู้อยู่แค่สี่ธาตุพระองค์จึงเรียกสี่ธาตุนี้ว่าจัตตัสโสวิญญาณัตถิติโยจัตตัสโสคือจัตตาโลนะสี่วิญญาณแล้วก็ทิตินะจัตตัสโสวิญญาณัตถิติโยสี่วิญญาณที่ตั้งวิญญาณจะตั้งอยู่แค่สี่ที่นี้เพื่อให้เราตรวจว่าเราจะมีการเกิดใหม่จริงไหมแต่ตอนนี้รูปกายยังไม่ตายการเกิดใหม่โดยนามธรรมมันก็เกิดดับเกิดดับแล้วมันก็กลับมาที่รูปเพราะรูปยังไม่แตกทำลายแต่ทีนี้ถ้ารูปถึงเวลาที่มันแตกทำลายเนี่ยปุ๊บเนี่ยถามว่าอุปทานความยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันยังอยู่ไหมมันยังอยู่แล้วมันไม่ได้แยกคือมันไม่ได้เป็นอันเดียวไปกับรูปมันต่างคนต่างอยู่สัตตานังผู้ยึดติดเนี่ยมันก็ยึดจิตมโนวิญญาณมันก็ยึดรูปมันก็ยึดเวทนายึดสัญญายึดสังขารมันยึดหมดต่างคนต่างเกิดพังเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายของมันไปตามภาษาวิญญาณเองก็เกิดแก่ตายเกิดดับรวดเร็วอยู่ตลอดแต่ในขณะที่รูปพังไปเนี่ยอุปทานความยึดมั่นในสี่ธรรมชาติที่เหลือเนี่ยไม่ได้ถูกถอดถอนไปด้วยนี่ดูง่ายๆอย่างเวลาเราหลับเนี่ยร่างกายเราก็ควบคุมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันหมดสภาพมันหลับไปแล้วแต่ใจเรายังมีความยึดในใจอยู่ไหมมีแล้วใจเราก็ไปคิดปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ฝันไปนะเป็นจริงเป็นจังเลยก็เป็นเหมือนเราจริงๆเพราะก็เป็นเราไปคิดปรุงแต่งนั่นแหละดังนั้นเวลารูปมันพังหรือรูปมันหลับเนี่ยนะหรือเราถูกวางยาสลบก็ตามเราก็ยังปรุงแต่งนะคิดนั่นโน่นนี่เยอะแยะเลยสิ่งเนี้ยมันแสดงถึงความเป็นเราด้วยดังนั้นเวลารูปแตกทำลายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอุปทานความยึดมั่นในนามธรรมเหล่านี้มันหมดไปพร้อมกับรูปมันไม่หมดไงเมื่อมันไม่หมดเนี่ยพระองค์ก็มาศึกษาต่อว่าเวลามันไม่หมดเนี่ยยังไงล่ะนามธรรมมันก็เป็นที่ตั้งของวิญญาณด้วยเหมือนกันดังนั้นเวลาวิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยในเวทนาสัญญาสังขารธาตุใดธาตุหนึ่งผลของวิญญาณผลของตัวตนของสัตตานังผู้นั้นก็จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นเช่นว่ามันไปตั้งในอารมณ์พยาบาทเราก็เป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมาเลยนะไปตั้งในอารมณ์ที่ดีเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมรูปมันเป็นไปตามนามธรรมที่วิญญาณไปตั้งอาศัยไปรับรู้เนี่ยดังนั้นนามธรรมเหล่านี้ที่เราหลงยึดว่าเป็นตัวเราของเรามันมีจริงแต่ความมีจริงของมันเนี่ยมันก็มีขึ้นชั่วคราวแค่นั้นเองมีขึ้นตั้งอยู่หายไปมีขึ้นตั้งอยู่หายไปพระศาสดาเลยให้เรามามองให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยพระองค์จึงบอกว่าพอกายแตกทำลายไปเนี่ยแล้วจิตมโนวิญญาณของเราเนี่ยมันไปตั้งในอารมณ์ใดอัตภาพของผู้ยึดติดก็จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีเพราะอารมณ์ที่เป็นนามธรรมเนี่ยถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มมันก็คือกุศลกับอกุศลพระเจ้าให้แบ่งความคิดของเราเนี่ยอารมณ์ของเราเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะมันก็คือกุศลกับอกุศลดังนั้นถ้าอารมณ์อกุศลเกิดขึ้นแล้วจิตไปรับรู้นั่นแหละอัตภาพเธอจะได้ตามนั้นเพราะกายตายไปแล้วนี่มันกลับมาทำอะไรกับกายไม่ได้แล้วเผาไปแล้วนะมันก็ต้องใช้ชีวิตต่อในนามธรรมตัวใหม่นี้ต่อไปนะนามธรรมอันใหม่
นามธรรมอันใหม่สร้างอัตภาพได้ยังไงพระศาสดาก็เลยบอกกับพระอานนท์ดูเนี่ยสัตว์ที่เกิดในครรภ์ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาแล้วไซร้นามรูปจะปรุงตัวต่อได้หรือไม่พระอานนท์ก็บอกไม่ได้นั่นน่ะถูกต้องเห็นไหมสัตว์ที่เกิดในครรภ์บางคนก็แท้งตายไม่เจริญต่อเป็นเพราะอะไรนะเนี่ย ของบางคนก็เจริญต่อนะบางทีเนี่ยองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์หมดเพียบพร้อมแต่วิญญาณแตกสลายนะไม่มาตั้งอยู่นามรูปก็ปรุงตัวต่อไม่ได้พระศาสดาก็เลยบอกพระอานนท์บอกอานนท์อันนี้แหละเป็นลักษณะของการที่นามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นต้องอิงอาศัยกันรูปเราเนี่ยลองไม่มีจิตมาครองสิไม่เอาจิตกลับมานะรูปต้องแตกทำลายรูปที่ไม่มีใจครองก็คือคนตายเท่านั้นเองนะพระศาสดาเลยบอกว่าเธอต้องรู้ว่ากายนี้มีวิญญาณครองนะมีวิญญาณตั้งอาศัยแต่วิญญาณที่มันตั้งอาศัยเนี่ยมันตั้งอยู่ตลอดไหมไม่ตลอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัววิญญาณเองมันเกิดมันดับพอเอามันมาตั้งอยู่ในกายได้รับการรักษาเสร็จวิญญาณมันดับต่อพอดับเสร็จแล้วเนี่ยสัตตานังไม่ได้ยึดวิญญาณดวงใหม่แล้วมาตั้งในที่เดิมเนี่ยเหตุเพราะว่านิสัยในการจับยึดเนี่ยมันพาไปหลายที่ตามที่ตนเองเคยชินดังนั้นพอมันชินอยู่กับการเกาะรูปนะสักพักหนึ่งแล้วตัววิญญาณดับสัตตานังก็เกาะวิญญาณเกาะมโนดวงใหม่มโนก็โน้มไปหาอารมณ์แล้วมีการกระทบเกิดการรู้แจ้งขึ้นเรียกว่าวิญญาณและเกิดเป็นจิตเจริญงอกงามไพบูลย์ขั้นตอนของการโน้มไปเนี่ยอะไรเป็นเหตุปัจจัยที่จะให้มันโน้มไปหาอารมณ์อะไรเราเคยคิดไหมว่าทำไมเราต้องคิดเรื่องนั้นทำไมเราต้องคิดเรื่องนี้อะไรเป็นเหตุของการนำไปสู่ความคิดแบบนั้นอนุสัยนิสัยเรานั่นเองนิสัยเกิดเพราะว่าความเคยชินการเสพคบอารมณ์ใดมากก็จะเริ่มเกิดความเคยชินบ่อยๆเข้าก็เลยเป็นนิสัยอันนี้การเสพคบอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ฝั่งไหนล่ะกุศลอกุศลถ้าเป็นอกุศลก็เรียกว่าเป็นนิสัยที่ถูกเรียกว่าอนุสัยนะแต่ถ้าเป็นฝั่งกุศลก็เรียกว่าอุปนิสัยอันไหนมีกำลังมากกว่ากันถ้าอะไรมีกำลังมากมันจะยังอารมณ์ต่อไปให้เป็นไปตามกำลังของอันนั้นถ้าอุปนิสัยมีกำลังมากก็จะยังกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องแต่ถ้าอนุสัยมีกำลังมากก็จะยังอกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องและมโนกรรมเนี่ยแรงที่สุดดังนั้นถ้าเราตรวจดูตัวเราทุกครั้งที่หลุดจากลมหายใจคิดอกุศลตลอดแล้วก็เพลินต่อเนื่องยาวอันเนี้ยพระศาสดาบอกบุคคลคนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแม้คนคนนี้จะพยายามรักษาศีลอยู่ก็ตามนะศีลคือข้อประพฤติทางกายกับวาจาไม่พอนะต้องฝึกมโนกรรมด้วยเพราะมโนกรรมเกิดดับตลอดเวลาฝึกมโนกรรมยังไงให้เอาตัวรอดได้ก็คืออยู่กับอารมณ์อันเดียวบ่อยๆถามว่าอยู่แล้วได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์คือ
เผากิเลสกิเลสส่วนไหนกิเลสส่วนที่จะนำพาเราไปสู่ภพเรียกว่าภวะตัณหาตัณหาที่นำไปสู่ภวะคือภพไม่ไปมันอยากไปคิดไม่ไปอยากไปรับรู้อารมณ์นั้นไม่ไปพอใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวทำได้ยากดังนั้นเวลาเราอยู่กับอารมณ์อันเดียวอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ตามนะมันจะรู้สึกอึดอัดนะดิ้นรนอยากจะไปรู้นั่นรู้นี่แต่พอเราปล่อยให้จิตไปรู้นั่นรู้นี่สบายนะพอปล่อยจิตให้ฟุ้งนะสบายนั่งได้ทั้งคืนนะนั่งได้เป็นชั่วโมงก็ได้แต่ถ้าให้จิตนิ่งๆนะไม่ไปรู้อะไรนะ10 นาทีก็เครียดแล้วนะสู้กันหน้าดูสู้กับความอยากตัวเองตรงเนี้ยแรกๆเราไม่เคยเห็นนะถ้าเราไม่มาเรียนรู้องค์ความรู้ของพระศาสดานะเราก็ทำไมมันเราก็นึกว่ามันเป็นปกติของความเป็นมนุษย์ที่จะต้องมีความคิดแต่ไม่ใช่นะมันเป็นความไม่ปกติมันเป็นความปกติของผู้หลงของสัตตานังนั่นแหละใช่ที่จะต้องคิดใหม่เรื่อยๆที่จะต้องวิ่งแสวงหาอารมณ์หรือแสวงหาภพนั่นน่ะใช่แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีวิชาแล้วฉลาดแล้วอวิชชาหมดไปแล้วเนี่ยไม่แสวงหาภพละไม่มีความดิ้นรนกระวนกระวายที่จะไปรู้นั่นรู้เรื่องนี้รู้ละการแสวงหาหมดสิ้นแล้วดังนั้นพระอรหันต์ทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่ละการแสวงหาทั้งหมดแล้วไม่มีการแสวงหาโดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือการแสวงหาภพหรือการแสวงหาอารมณ์นั่นเองภพอารมณ์หรือกรรมนะหรือที่ตั้งวิญญาณที่ตั้งวิญญาณก็คือกรรมกรรมก็คือเขตตังผืนนาเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นากรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืชอวิชชานีวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาแปลว่าความไม่รู้นีวรนานังแปลว่าเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาสัญโยชนานังมีตัณหาคือความอยากสัญโยชนานังคือเครื่องผูกมีตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามาพโวเกิดธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งรูปะพโวเกิดธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอรูปะพโวเกิดบอกอานนท์พบมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้อาศัยเขตตังคือกรรมเป็นผืนนาอาศัยวิญญาณคือเมล็ดพืชไปตั้งอาศัยตัณหาคืออย่างในพืชตัณหาสิเนโหนะทำให้เมล็ดพืชนั้นเจริญงอกงามไพบูรณ์วิญญาณของเราก็เจริญงอกงามไพบูรณ์การเจริญงอกงามไพบูรณ์คือการที่รับรู้อารมณ์นั้นต่อไปนะหรือพระองค์เรียกอย่างว่าสัญโยคะแปลว่าการผูกติดกับอารมณ์เพราะอะไรเพราะอำนาจของธรรมราคะธรรมนันทิอำนาจของความพอใจอำนาจของความเพลินทำให้จิตมโนวิญญาณที่เราเข้าไปยึดเนี่ยว่าเป็นของเราแล้วเนี่ยแล้วไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นมีการผูกติดอารมณ์นั้นต่อไปและด้วยธรรมชาติเมื่อผูกติดไปแล้วจิตมโนวิญญาณที่สุดก็ต้องดับเพราะสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับไม่มีเมื่อจิตมโนวิญญาณดับการรู้แจ้งในอารมณ์นั้นก็ดับไปด้วยอารมณ์นั้นก็ดับจิตมโนวิญญาณก็ดับอารมณ์นั้นก็ดับ
ดับแล้วจริงๆถ้าไม่ยึดใหม่ก็คือนิพพานเลยก็คือปรมานุตตรสุญญตาความว่างแต่เพราะว่าความพอใจนะและความพอใจอย่างยิ่งฉันทราคะเนี่ยยังไม่หมดไปฉันทราคะความพอใจในอะไรในจิตมโนวิญญาณยังไม่หมดไปสัตตานังก็เลยเกาะมโนดวงใหม่ต่อไปอีกนะนี่คือปัญหานะก็เลยเกาะจิตมโนวิญญาณดวงใหม่ต่อไปจึงเป็นการที่เราเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือสัจธรรมความจริงที่เราทั้งหลายเป็นอยู่ขณะนี้ในระหว่างที่ร่างกายยังไม่ตายมันก็เกิดภพชาติชรามรณะภพชาติชรามรณะอยู่เป็นนามธรรมอยู่ในใจตลอดเวลาคิดเพลินไปดับคิดเรื่องใหม่เพลินต่อไปดับนะไปรับรู้สุขเพลินต่อไปดับไปรับรู้ปิติเพลินไปดับไปรับรู้ทุกข์เพลินต่อไปดับนะเวทนาสัญญาสังขารวนไปวนมาอยู่แค่นี้สิ่งเหล่านี้เรามีกันทุกคนอยู่ที่ว่ารู้จักสังเกตตัวเองหรือเปล่านะการที่จะเข้าไปสังเกตตัวเองได้เนี่ยถ้าคิดเองเนี่ยมันจะคิดไม่ออกเพราะมันคือหนึ่งในอริยสัจสี่ที่ปุถุชนเนี่ยรู้เองไม่ได้นอกจากได้สร้างบารมีมาเป็นสัมมาสัมพุทธะมันคือมรรคและปฏิปทามันคือมรรควิธีนะดังนั้นเราก็ได้สดับมาจากพระศาสดาซึ่งพระองค์เนี่ยค้นคว้าเองได้แล้วเนี่ยจะไม่บอกก็ได้เหมือนพระปัจเจกนะรู้คนเดียวหลุดคนเดียวใครอยากหลุดก็หาทางเอาเองแต่พระศาสดาความเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยมีความเมตตานะในบรรดาผู้หลงทั้งหลายก็อยากให้หลุดไปด้วยกันกลับคืนสู่สภาพเดิมของตนเองไม่ต้องมาประสบความทุกข์ในภพต่างๆเพราะภพไหนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีเลยนะไม่มีเลยจะเป็นพรหมเป็นเทวดาล้วนมีความทุกข์หมดไม่มากก็น้อยและที่สุดของความทุกข์คืออะไรคือแตกสลายคือตายพรหมก็ต้องตายนะเทวดาชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะซึ่งปราณีตสุดสูงสุดละเอียดสุดในบรรดาสัตตาวาสทั้งหลายแต่หลังจากตายแล้วก็ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยจากเลิศที่สุดกลับไปสู่ความเดือดร้อนที่สุดของชีวิตอันนี้แหละเป็นความทุกข์ของการที่ต้องท่องเที่ยวไปอย่างไม่มีที่สุดจบเพราะสัตตานังไม่ได้ท่องเที่ยวไปด้วยสุคติภพตลอด 100% นะมนุษย์ก็นานๆได้ทีเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่จะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนี่คือมาตรฐานทั่วไปปกติแต่นั้นถ้าเราอยู่ในวงรอบมาตรฐานปกติหลังจากตายเนี่ยจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีก็คือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิดเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ความดีที่ทำมาถ้าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์อย่างพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยไม่เพียงพอต่อการรักษาระดับของความเป็นมนุษย์หรือการจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งสัตตานังที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งเนี่ยมีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมากจะไปเกิดเป็นเทวดาก็มีสองกลุ่มกามภพกับพวกรูปภพอรูปภพนี่อยู่ตีซะว่ากลุ่มเดียวกันนะพระเจ้าจัดเป็นกลุ่มเดียวกันรูปภพอรูปภพเนี่ยนะเป็นก้อนภวะโยคะ
ส่วนกามธาตุเนี่ยจัดเป็นกามโยคะกามภพการจะไปเป็นเทวดาตรงนั้นได้เนี่ยเอาแค่ว่าเป็นเทวดากามภพนี่ก็ไม่ง่ายแล้วต้องสร้างเหตุอะไรต้องทำทั้งทานและศีลและต้องทำในระดับอะไรมีประมาณยิ่งสองเป็นอติเรกอติเรกเนี่ยยิ่งกว่ามีประมาณยิ่งอีกนั่นคือเป็นราชาของเทวดากามภพนี่แค่คุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นเทวดากามภพนะก็ยากแหละต้องทำสองอย่างเลยนะรักษาศีลเนี่ยรักษาศีลมีประมาณยิ่งเนี่ยคิดดูแล้วกันนะมันต้องรักษาศีลขนาดไหนเนี่ยนะแล้วให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งถึงจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตวสวัตตีเนี่ยแต่ถ้าอยากไปเป็นเทวดารูปภพอรูปภพต้องทำสมาธินะยากเข้าไปอีกนะพวกทำสมาธิไม่ได้เนี่ยถึงลดหย่อนมาให้ทานกับรักษาศีลไงง่ายกว่าหน่อยเหมือนกับพวกพราหมณ์ผู้ลอยบาปเข้าสมาธิฌาน1 2 3 4ไม่ได้ก็เลยมาท่องมนต์ง่ายหน่อยท่องมนต์ดังนั้นให้ทานรักษาศีลถือว่าง่ายแล้วนะทำสมาธิก็ยากขึ้นทำสมาธิต้องได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานสัตตนังผู้นั้นถึงจะได้ไปอยู่ในเทวดาชั้นรูปภพสูงกว่าเทวดากามภพอีกหนึ่งระดับแล้วถ้าขึ้นไปอีกระดับอรูปภพก็ต้องทำสมาธิลึกกว่านั้นเข้าไปอีกคืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญาณสัญญายตนะฟังชื่อก็เหนื่อยแล้วฟังชื่อก็โหจะทำได้ไหมเนี่ยนะยากนะไม่ง่ายให้ทำได้แล้วถามว่าได้แล้วได้อริยะไหมไม่ได้อีกนะได้ก็คือได้ความปราณีตเฉยๆได้ความปราณีตของอัตภาพเฉยๆซึ่งเทวดาพวกนั้นที่มีความปราณีตของอัตภาพก็ยังเป็นปุถุชนซึ่งถ้าไม่เคยสดับในคำตถาคตถึงคุณจะได้ความปราณีตในระดับอรูปพระพุทธเจ้าก็ยังเรียกคุณว่าอสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้ไม่เคยสดับโอ้โหหมดราคาเลยนะเจอลูกนี้เข้าไปเนี่ยพรหมจะหมดราคาเพราะอย่างเงี้ยนะแต่พรหมต้องเข้าใจนะเดี๋ยวบ่นเนี่ยพรหมฟังอยู่แหมมาว่าเราได้ไงเนี่ยนะเราประณีตนะหมดราคาเพราะว่าไม่เคยสดับไงนะพระเจ้าให้ราคาตรงนี้เป็นราคาเลยเป็นทรัพย์เลยเป็นทรัพย์ของทั้งมนุษย์เทวดาและเฉพาะมนุษย์เทวดาเท่านั้นนะที่จะรู้เรื่องประเด็นตรงนี้ได้เนี่ยนะอย่างอื่นรู้ไม่ได้อีกดังนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่ามีศักยภาพสูงในการที่จะรู้ธรรมะประเภทนี้ได้รู้องค์ความรู้แบบนี้ได้ความรู้ทั้งหมดในทางโลกพระองค์จึงบอกว่ามันเป็นของปุถุชนถ้าจะพูดให้เต็มพระสูตรก็คือเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานโอ้พระเจ้าไม่ให้ราคาเลยนะเพราะมันช่วยเราตอนตายไม่ได้ตอนเราจะป่วยเราเจ็บอย่างเงี้ยนะไม่มีประโยชน์ละความรู้ทางโลกเนี่ยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะจะสายไหนก็ตามไม่มีราคานะแต่ถ้าเรามีความรู้อริยสัจสี่โอ้โหเรามีที่พึ่งทันทีเลยนะเรามีสรณะเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกนอนป่วยอยู่แงบติดเตียงเนี่ย
เรามีเครื่องอยู่เราไม่อึดอัดรำคาญใจเราไม่กระวนกระวายหายก็ได้ไม่หายก็ได้ยอมรับได้หมดมันก็หมดความทุกข์ไปมหาศาลพระศาสดาจึงบอกความทุกข์ของโสดาบันเนี่ยเหลือเพียงแค่เศษดินติดปลายเล็บความทุกข์ของปุถุชนเนี่ยมันเท่าดินมหาปฐพีมันเยอะมากนะกระทบอะไรเป็นทุกข์ไปหมดนะผัสสะเนี่ยผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยกระทบปุ๊บทุกข์เกิดทันทีนะเราไปยึดเหมือนแม่วัวที่ปราศจากหนังห่อหุ้มนะจะยืนอยู่ในอากาศไอ้พวกสัตว์เล็กๆในอากาศก็ตอดจิกกินปวดแสบปวดร้อนจี๊ดจ๊าดไปหมดทั้งตัวลงไปในน้ำไอ้พวกสัตว์เล็กๆปลาในน้ำก็ตอดจิกกินอีกนะดูอุปมานี้นี่เห็นภาพเลยนะลอกหนังมาหรือเวลาเราเป็นแผลเห็นไหมแมงวีแมงวันมันจะมาตอมชอบจังนะหนังไม่มีเนี่ยนะมากันเต็มเลยปัดแล้วปัดอีกแหละนะเหมือนกันถ้าเราปราศจากหนังห่อหุ้มเนี่ยโอ้ปวดแสบปวดร้อนไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขพระองค์จึงบอกเป็นความรุ่มร้อนยิ่งกว่ามหาปริลาหานรกนะมหาปริลาหานรกนี่ว่าร้อนแล้วนะแต่การไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทโธเนี่ยเป็นความรุ่มร้อนยิ่งกว่ามันทุกข์ผัสสะเลยแต่นั้นถ้าเราไม่มีธรรมะเนี่ยมันจะเป็นคนที่เดือดร้อนใจง่ายเห็นก็เดือดร้อนได้ยินก็เดือดร้อนได้กลิ่นก็เดือดร้อนไปหมดนะเขาว่านิดก็เดือดร้อนนะได้อะไรสัมผัสไม่พอใจหน่อยก็เดือดร้อนไปหมดนี่แหละสังเกตตัวเองอันเนี้ยพระองค์บอกว่าเปรียบเหมือนคนมีจิตเหมือนแผลกลัดหนองหนองมันเป่งมันพร้อมเลยเข็มแตะนิดแต่โป๊ะแตกเลยนะอะไรกระทบไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยอย่าเป็นคนประเภทนั้นต้องอดทนขันติอย่างน้อยให้เรามีขันติขันติปรมังตโปตีติขาขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนั้นถ้าเราไม่มีขันติเป็นพื้นฐานเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขเลยดังนั้นจริงๆคนเราเนี่ยอยู่เฉยๆก็มีความสุขได้สุขจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นสุขจากการที่เราปล่อยวางเป็นนะละทิ้งปล่อยวางทีนี้พอเราเข้าใจแล้วมันก็อยู่ที่เราบริหารขันธ์ห้าให้มันพอเหมาะพอเจาะพอดีพองามกินพอดีนอนพอดีแบบพระเจ้าบอกเนี่ยให้รู้ประมาณในความสบายคือยังความสบายให้แก่ตนเองบ้างแต่ก็ให้รู้ประมาณในความสบายถ้าเราไม่รู้จักประมาณในความสบายเกินก็เป็นปัญหาแต่ถ้าทำตัวให้ลำบากอย่างเดียวก็เป็นปัญหาอีกอายุสั้นผิวพรรณทรามทำตนให้มีทุกข์ก็เป็นทิฏฐิอีกฝั่งหนึ่งอีกอยากจะหลุดพ้นก็ไปเดินบนหนามนอนบนหนามไปอดอาหารไปทรมานกายสารพัดคิดว่าทรมานกายแล้วจะทำให้กิเลสความยึดมั่นหมดไปไม่หมดเพราะยังไม่ได้ทรมานใจขณะที่ทรมานกายอยู่เนี่ยถามว่าใจยังฟุ้งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ไหมยังฟุ้งแล้วได้ฝึกทรมานตรงนั้นไหมยังเห็นนะเพราะไม่เห็นว่าตรงนั้นคือกิเลสภวตัณหา
หรือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกมีภวะตัณหาก่อนโน้มไปปึ้งพอชนปุ๊บชนกับภพหรือฉากหรือผืนนาปุ๊บถึงจะเป็นภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิแล้วจากภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิก็เป็นอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิจากอุปติก็เป็นชาตินะนี่ถ้าจะเอาจับมาเรียงกันมันก็เป็นลำดับอย่างนี้พอชาติมาปุ๊บก็เป็นชราแล้วก็มรณะในชราก็จะมีแทรกคือตัวพยาธิความเจ็บไข้นะบางคนชราโดยไม่มีความเจ็บไข้บางคนนอกจากชราแล้วบวกความเจ็บไข้เข้าไปอีกนี่คือความเสื่อมดังนั้นถ้าเรามีองค์ความรู้ตรงนี้ถึงแม้เราจะเจ็บไข้เราก็มีวิหารธรรมมีธรรมเครื่องอยู่และถ้าเราทำสมาธิได้นะโอ้ทีนี้สบายเลยนอนป่วยอยู่แต่เข้าฌานหนึ่งฌานสองสามสี่ได้นี่มีธรรมเครื่องอยู่สบายมากไม่เดือดร้อนดิ้นรนกระวนกระวายคือพร้อมตายได้ทุกเมื่อแต่ถ้าเราทำอย่างนั้นได้กลับกลายเป็นว่าอาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะส่งผลดีให้กับร่างกายอีกดันไม่ตายอีกดันหายป่วยง่ายอีกทำสมาธิบ่อยๆอาพาธระงับแต่คำว่าตามควรแก่ฐานะก็คือถ้าฐานะเขาคือหมดกรรมพอดีแหละอายุไขมันจะเป็นตรงนั้นมันก็คือต้องกายต้องแตกทำลายก็ถือว่าพวกเราเหตุปัจจัยดีนะเหตุปัจจัยดีได้มาพบพุทโธจนะได้มามีศรัทธานะเนี่ยเสาร์อาทิตย์มาวัดนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะกว่าจะลากตัวเองมานะไม่ง่ายหรอกต้องใช้ความเพียรเพราะว่าห้างมันรออยู่นะสถานที่บันเทิงต่างๆมันรออยู่นะเราเห็นประโยชน์ของการมาวัดมาฟังสัตธรรมได้นี่ถือว่าโยมมีอินทรีย์ไม่ธรรมดานะเก่งกว่าอาจารย์สมัยก่อนบวช ยังไม่ได้มาบ่อยขนาดนี้นะใครมาเป็นประจำเสาร์อาทิตย์นี่ถือว่านะใช้ได้เลยเพราะเราเองเราก่อนบวชเราก็ยังไม่เคยไปเป็นประจำสม่ำเสมอไม่ขยันขนาดนั้นกำลังอาจจะยังไม่พอแต่ไปแบบอยู่เพื่อ7 วัน10 วันอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนั้นนะแต่ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าการที่เราทำสม่ำเสมอเป็นประโยชน์เป็นความสำคัญมากที่พระองค์เนี่ยจัดว่าเป็นอะไรสมจริยายะนะความสม่ำเสมอเพราะอะไรเพราะมันจะทำให้เกิดนิสัยไงการที่เราทำอะไรเป็นประจำสม่ำเสมอโดยเฉพาะความเป็นกุศลมันก็จะได้นิสัยฝั่งกุศลคืออุปนิสัยไปแต่นี้เวลากายแตกแล้วจิตเนี่ยจะน้อมไปไหนๆก็จะน้อมไปตามที่ตนเองเคยชินฉะนั้นถ้าเราทำเป็นประจำเนี่ยกุศลละมูลเนี่ยก็มีกำลังมากเมื่อกุศลละมูลมีกำลังมากพระองค์บอกว่าก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้กุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่องดังนั้นบุคคลนี้เนี่ยจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมอย่างเดียวเลยแม้จะทุศีลก็ตามหรือมีศีลหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน5แบบนี้แต่มโนกรรมแรงที่สุดและนั่นคือกุศลมูลของคนคนนี้มีกำลังมากกุศลมูลนี้จัดเป็นการพูดที่รวมกุศลตลอดสังสารวัฏที่พระพุทธเจ้าเวลาพยากรณ์ใครเนี่ยท่านจะดูท่านจะชั่งน้ำหนักทั้งกุศลและอกุศลต้องดูทั้งสองฝั่ง
แล้วก็ดูว่าฝั่งไหนมีกำลังมากถ้าฝั่งกุศลมูลมีกำลังมากยังกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องพระพุทธเจ้าก็จะพยากรณ์เลยว่าคนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมอย่างอื่นจะเป็นอะไรไม่รู้ล่ะแต่ถ้าอาการในจิตเป็นอย่างเงี้ยเจริญแน่นอนเพราะมโนกรรมแรงสุดแต่ถ้าอกุศลมูลมีกำลังมากแล้วยังอกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องในใจมีแต่อกุศลเกิดขึ้นต่อเนื่องเอาเหอะรักษาศีลไปเถอะพระเจ้าก็ยังจะพยากรณ์ว่าคนนี้ไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญมโนกรรมแรงกว่าคุณรักษาศีลยังอีกนานเลยยังต้องเก็บแต้มสะสมไปอีกนานกว่าจะทำให้กุศลมูลมันเติบโตขึ้นนะหรือทำให้อกุศลมูลมันมีกำลังอ่อนนะแต่ถ้ามองดูไปแล้วเนี่ยใครสร้างกรรมในปัจจุบันที่หนักนะหนักฝ่ายไหนหนักมีทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีถ้าหนักฝ่ายไม่ดีแล้วเห็นกุศลมูลล้มหรือเพิกถอนเพราะกรรมหนักในปัจจุบันฝ่ายไม่ดีมาทดแทนพระศาสดาก็จะพยากรณ์ว่าคนนี้ต้องไปเกิดในนรกตลอดกับเยียวยาไม่ได้จนกว่าจะหมดกรรมนั่นแหละขึ้นมาค่อยมาว่ากันใหม่แต่ถ้าเขาทำกรรมหนักฝ่ายดีนะคือการเจริญภาวนาเนี่ยนะแล้วทำให้อกุศลมูลล้มหรือเพิกถอนพระศาสดาจะพยากรณ์ว่าคนคนนี้จะปรินิพพานในทิฏฐธรรมจะปรินิพพานในปัจจุบันในอัตภาพของเรานี่แหละไม่ไปต่อที่ไหนละนะหลังจากกายแตกปรินิพพานแน่นอนพอเรามองฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่ากรรมในปัจจุบันเนี่ยแก้ได้หมดถึงแม้โยมจะมีอกุศลมูลมีกำลังมากแต่ทำให้ล้มหรือเพิกถอนไปได้ด้วยกรรมในปัจจุบันแต่ต้องเป็นกรรมในระดับไหนระดับที่เช่นเราเป็นสัทธานุสาลีเราเป็นธรรมานุสาลีเราเป็นโสดาบันเราเป็นสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นี่ถึงจะได้เอาต่ำๆสัทธานุสาลีก็แค่ว่ามีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงศรัทธาอยู่อย่างนี้มั่นคงอยู่อย่างเนี้ยเพราะเห็นจริงตามนั้นเนี่ยพระศาสดาก็จะรับประกันและรับรองให้ว่าคนคนนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะตายก่อนได้โสตาปัตติผลดังนั้นในอัตภาพของเขาเนี่ยเขาตายก่อนได้โสดาบันไม่ได้เขาต้องได้โสดาบันก่อนกระทำกาละนี่คือการที่พระองค์รับประกันคุณสมบัติแค่นี้สัทธานุสาลีกับธรรมานุสาลีธรรมานุสาลีก็คล้ายๆกันก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อธรรมานุสาลีโยมมองเข้าไปในใจเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าหรือของอายตนะหกของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือของตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายก็ส่วนของรูปอยู่ในก้อนรูปใจก็นามธรรมจิตมโนวิญญาณบวกนามธรรมอีกสามเข้าไปสังเกตแค่นี้เป็นธรรมานุสาลีผู้แล่นไปตามธรรมดังนั้นผู้แล่นไปตามศรัทธากับผู้แล่นไปตามธรรมพระองค์รับประกันการเป็นโสตาปัตติผลก่อนกระทำกาละ
และผู้ที่เป็นโสตาปัตติผลเนี่ยก็ถูกรับประกันว่าจะเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าชาติต่อๆไปจะเกิดมาเจอศาสนาพุทธหรือไม่เจอก็ตามต่อยอดตัวเองได้แล้วนะพระองค์เรียกอีกอย่างว่าเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมมีธรรมอันไม่เสื่อมละความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำนะอันเนี้ยจึงว่าเห็นเป็นประโยชน์มากเลยแตะสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีให้ได้หรือแตะโสดาบันให้ได้บางคนก็อาจจะมองว่าแหมมันเตี้ยไปแต่ไม่เตี้ยนะอันนี้มันเราต้องมองว่าถึงแม้จะเป็นบันไดขั้นแรกเนี่ยแต่มันเป็นการที่เที่ยงแท้ถาวรเป็นขั้นแรกของความเที่ยงที่พระเจ้ารับประกันว่าแน่นอนไม่มีพลาดมันคือสุดยอดแล้วและมันก็น่าจะเหมาะกับมหาชนเพราะว่าคนอินทรีย์อ่อนๆก็จะได้มีกำลังใจเพราะเราว่าตีว่าอินทรีย์ส่วนใหญ่ของคนเนี่ยอ่อน90%กว่าเลยนะก็จะได้เห็นแสงที่ปลายทางบ้างนะว่าอ๋อทำประมาณนี้นะได้เอาแค่นี้ก็จะได้มีเป้าของตัวเองว่าเอาแค่นี้แหละเอาให้ได้เถอะพอได้ปุ๊บก็มั่นใจละอย่างน้อยรับประกันความเป็นโสดาบันก่อนกระทำการละแต่ถ้าเราได้โสดาบันปุ๊บนะก็จะยิ่งมั่นคงทีนี้โสดาบันเราก็ตรวจรวมไว้ให้เนี่ยในคู่มือโสดาบันพระองค์ให้ตรวจตนเองไม่ต้องให้ใครมาชี้ว่าเธอเป็นโสดาบันแล้วเธอเป็นสกทาคามีแล้วไม่มีใครชี้ได้นอกจากพระพุทธเจ้าหรือพวกไหนพวกพรหมมกายิกาที่ไม่ติดในยศสัตว์นะพระศาสดาให้ข้อธรรมที่เอาไว้ตรวจสอบเพื่อพยากรณ์ตนเองดังนั้นถ้าเราตรวจดูแล้วเนี่ยเรามีข้อธรรมตามเนี้ยที่พระเจ้าทรงตรัสไม่ว่าจะเป็นนัยยะใดนัยยะหนึ่งใน50กว่านัยยะเนี่ยสมบูรณ์ในตัวมันเองเสร็จเนี่ยพระองค์ก็บอกให้ผู้นั้นเนี่ยพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเราเป็นโสดาบันแล้วเป็นผู้พ้นแล้วจากนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยอบายทุกขติวินิบาตนรกนั่นนะอันนี้คือความปรารถนาสูงสุดที่เราควรจะได้เพราะว่าถ้าเราไม่ขวนขวายในการทำตรงเนี้ยเราต้องไปได้สัมผัสทุกขติอีกแน่นอนไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งถึงอยากให้เราดูภาพรวมของการเดินทางในสังสารวัฏเนี่ยว่าเราไม่ได้เป็นมนุษย์หรือเทวดาตลอดเราต้องไปเกิดในทุกขติด้วยคือนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยแล้วเวลาไปเกิดใน3คติข้างล่างเนี่ยที่เรียกว่าเป็นสัตว์จำพวกวินิบาตเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยนานกว่าเต่าตาบอดอีกที่พระองค์ตรัสนะโดยอุปมาเดียวกันเนี่ยแต่ปรับคำพูดนิดเดียวว่าเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่นั้นยังเร็วเสียกว่าการที่สัตว์จำพวกวินิบาตจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนั่นแสดงว่าถ้าโยมเนี่ยหล่นไปเป็นสัตว์จำพวกวินิบาตแล้วเนี่ยจะได้กลับขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันนานกว่าการที่เต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่แล้วเราก็วนอยู่ใน3คติข้างล่างเนี่ยตลอดการยาวนานพระพุทธเจ้าให้เหตุผลด้วยว่าเหตุใดมันจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าสัตว์ที่อยู่ในทุกขติเนี่ยมันไม่มีความเป็นกุศลมันหาความเป็นกุศลไม่ได้
แล้วมันก็มีแต่การเคี้ยวกินกันนะสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กหาความเป็นกุศลในใจเกิดขึ้นได้ยากมากดังนั้นการจะเปลี่ยนอัตภาพของเขาเนี่ยก็เลยยากเนี่ยถึงบอกว่าพวกเราได้ความเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าโชคดีมากแล้วก็โชคดีซ้ำสองก็คือได้เจอตถาคตภาสิตาหรือพุทธวจนะเนี่ยนะซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีคนอีกเป็นจำนวนมากที่เหตุปัจจัยไม่พอนะไปติดเรื่องนั้นติดเรื่องนี้ติดไปติดมาสรุปว่าได้แล้วได้ฟังได้ศึกษาไหมไม่ได้นะอ้างอันโน้นอ้างอันนี้อ้างไปเลยสรุปแล้วไม่ได้ศึกษาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะดังนั้นพอมาได้รู้อริยสัจสี่เนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือพยายามเห็นซ้ำเห็นบ่อยๆตอกย้ำเรื่อยๆเห็นเรื่อยๆเห็นการเกิดดับอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอมันจะค่อยๆจืดไปเองนะอารมณ์ต่างๆเนี่ยจะค่อยๆจืดไปทีละเล็กทีละน้อยจนมันไม่อยากเข้าไปแสวงหาไปจับไปรับรู้นั่นน่ะมันจะค่อยๆเป็นไปเองเราก็สร้างเหตุแค่รู้ลมหายใจเข้าออกมันคือการสร้างอารมณ์อันเดียวมันคือการทำลายภาวะตัณหาสังโยชน์เบื้องสูงโดยตรงอยู่กับลมหายใจธรรมดานี่แหละนะใช้ได้ตั้งแต่คนที่มาเริ่มทำจนกระทั่งถึงผู้ที่จะได้ความเป็นอรหันต์ก็อยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเพราะขณะที่อยู่กับลมก็ทำลายสังโยชน์เบื้องสูงไปพร้อมๆกันอริยสัจสี่ก็เลยอยู่ที่ตัวเรานี่แหละไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนก็จะตรงอย่างที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจอันเนี้ยเป็นที่สุดของโลกนะเป็นที่สุดของโลกคือที่สุดอันสัตว์นะสัตตานังไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติซึ่งใครๆไม่อาจถึงที่สุดนี้ได้ด้วยการไปนะแต่ต้องกลับมาในกายนี้เราก็จะเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นครบเมื่อวันก่อนก็ไป3 วันก่อนที่ผ่านมาก็ไปเยี่ยมอาจารย์โสพลมานะที่เคยอยู่ด้วยกันไปเยี่ยมที่ชัยภูมินะมาอยู่ด้วยกันที่นี่ครั้งแรกนะแล้วก็จากที่ท่านนะไปตอนอาจารย์พรรษา6ก็ไม่ได้เจอกันร่วม20 ปีนะก็เลยไปเยี่ยมเยียนท่านนะท่านก็ดีใจนะและจังหวะพอดีอาจารย์ลักษณ์ศักดิ์ที่ก็เคยอยู่ด้วยกัน3 รูปครั้งแรกที่นี่นะซึ่งตอนนี้ท่านอยู่เชียงใหม่ท่านลงมาพอดีนะเหตุปัจจัยพอดีไม่ได้นัดหมายกันเลยก็เลยได้รวมกัน3 รูปเป็นครั้งแรกในรอบ20 ปีก็เลยถามสารทุกข์สุขดิบกันตามสมควรนะว่าอาจารย์โสพลท่านก็เป็นผู้ที่แนะนำ5 เล่มจากพระโอษฐ์ให้อาจารย์นะถ้าไม่ได้ท่านแนะนำคง ไม่ได้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติมาถึงวันนี้นะเนี่ยเหตุปัจจัยนะได้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยประกอบกันนะแล้วก็ได้มาอยู่อิสระแล้วก็สามารถที่ว่าทำตามที่พระเจ้าทรงตรัสได้มันก็เลยเป็นหลักเป็นฐานเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคำพระศาสดานะเป็นคำที่มีข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระเป็นคำที่กว้างขวางนะเหมือนน้ำในมหาสมุทรมันอยู่ที่ใครเข้าไปเก็บเกี่ยวอะไรได้ประเด็นใดได้แค่นั้นนะ
เราได้เก็บเกี่ยวในแง่มุมของการที่ต้องมุ่งเน้นไปที่คำพระองค์เท่านั้นแล้วก็รู้เหตุผลของการที่ทำไมต้องเป็นคำพระองค์อย่างเดียวนะทำไมเป็นคำคนอื่นไม่ได้เพราะอะไรนะความสามารถของพระองค์เป็นยังไงนะตถาคตผู้เดียวที่มีการกล่าวที่ไม่ผิดพลาดหลุดมาจากปากนี่ไม่มีพลาดนะก็เลยทำให้ได้ความชัดเจนในข้อธรรมที่เป็นที่สงสัยในหมู่นักประพฤติปฏิบัติกันหรือเป็นที่สงสัยในหมู่สมณะจิตมโนวิญญาณอันเดียวกันไหมหรือคนละอันแล้วเกิดดับไหมหรือไม่เกิดดับเป็นอมตะไหมนะการใช้ศัพท์แสงพวกนี้ถ้าเราไม่รู้จริงมันจะใช้ศัพท์ผิดด้วยนะศัพท์ก็ใช้ผิดศัพท์ใช้ผิดความเข้าใจก็จะผิดตามไปด้วยการละสังโยชน์ใครละได้แค่ไหนเครื่องวัดความเป็นอริยบุคคลมีชัดเจนกันไหมปฏิบัติกันไปแล้วเนี่ยบอกได้อริยบุคคลขั้นนั้นขั้นนี้เอาอะไรมาวัดฟังตามกันมาหรือว่ามีข้อวัดสอบที่ถูกต้องจากพระพุทธเจ้านะมันต้องรู้จักสงสัยตรงนี้บ้างว่าไอ้ที่บอกว่าใช่เนี่ยใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วอะไรเป็นตัววัดเครื่องวัดมาจากไหนยังไงนะเชื่อถือได้แค่ไหนอย่างเงี้ยแล้วเกณฑ์วัดความเชื่อถือมีไหมของพระเจ้ามีหมดเลยนะอย่างถ้าเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ธรรมดามันก็จะเป็นแค่หนังสือประวัติศาสตร์นะแล้วถามจะวัดสอบยังไงเกิดคนเขียนประวัติศาสตร์โกหกนะแต่สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นคำพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีใครโกหกได้เหตุผลเพราะว่าเนื้อธรรมจะสอดรับกันหมดซึ่งไม่ใช่ความสามารถของปุถุชนจะทำได้เลยไม่มีใครทำได้สาวกคุณเป็นพระอรหันต์คุณก็ทำไม่ได้ไม่สามารถนี่คือสิ่งที่ชาวพุทธต้องรู้เมื่อเราจับประเด็นเหล่านี้ได้เป้ามันก็เลยพุ่งไปที่พุทธวจนะโอ้มหาขุมทรัพย์อยู่นี่แล้วคำตอบทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนไม่ใช่คนอื่นจะมาบอกคำตอบให้เราไม่ใช่แล้วแต่ก่อนเราจะวิ่งหาคำตอบจากอาจารย์นั้นอาจารย์นี้หลักฐานนั้นหลักฐานนี้นะภายใต้หลักฐานเหมือนกันนะแต่ยังแยกแยะข้อมูลในหลักฐานไม่ออกอย่างเช่นถ้าบอกว่าเอาไปอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วทุกพยัญชนะในพระไตรปิฎกถูกต้องหรือเปล่าก็ต้องแยกแยะว่าพระไตรปิฎกมีฐานข้อมูลกี่ระดับก็คือมีทั้งคำศาสดาแล้วก็คำที่อธิบายคำศาสดาซึ่งเป็นคำคนละชั้นกันเราก็ต้องทราบใช่ไหมแต่นั้นก็ต้องมุ่งมาที่คำศาสดาเท่านั้นเหตุผล1 2 3 4 5มีหมดซึ่งศาสดาทรงตรัสไว้เองเนี่ยประเด็นเหล่านี้ทำให้มันเกิดประโยชน์มหาศาลมันเปิดธรรมที่ถูกปิดอย่างพระเจ้าบอกเลยว่าเธอจะเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้สงสัยประเด็นอะไรมันมีคำตอบหมดให้ทานเราให้กันมาเนี่ยไม่เคยคิดว่าให้ทานแล้วจะเป็นอริยปรินิพพานได้นะเราก็สามารถรู้ว่าให้ทานแล้วปรินิพพานทำยังไงไม่ได้คือยังไงวางจิตยังไงไม่ได้วางจิตยังไงได้นะความละเอียดมันไปถึงขนาดนั้นมันได้แง่มุมทุกอย่างสกทาคามีกลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวโลกไหนตอบได้ไหมด้วยเหตุผลไม่ใช่นั่งดูมันตรวจสอบอะไรไม่ได้ใครก็พูดได้แต่
ตรงหรือเปล่าถูกหรือเปล่าล่ะพระเจ้าไม่ได้รับรองไม่ได้จากพระเจ้าต้องเอาจากพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นองค์ความรู้ของสาวกมันเป็นองค์ความรู้ของสัมมาสัมพุทธะเราเอาความรู้ขององค์สัมมาสัมพุทธะมาจำแนกแจกแจงเปิดเผยให้คนได้รู้มันคือประโยชน์มหาศาลประโยชน์ต่อนักปฏิบัติประโยชน์ต่ออุบาสกอุบาสิกานะอันเนี้ยนี่ก็คงเป็นเพราะเหตุปัจจัยนะที่ได้สร้างมาได้ทำมานะรวมถึงพวกเราทุกคนที่มาได้เกี่ยวข้องกับพุทธวจนะเนี่ยต้องมีอินทรีย์มีเหตุปัจจัยที่ทำมากับพระพุทธเจ้าไม่งั้นก็ฟังก็ไม่รู้เรื่องหรอกเหมือนปริพาชกฟังก็บนน้ำลายใส่เดินหนีใช่ไหมแลบลิ้นปิ้นตาใส่เยอะแยะนะบางคนจะมาฟังแล้วกลับดีกว่าเพราะว่าพาลูกศิษย์มาด้วยเนี่ยเดี๋ยวถ้าถามพระพุทธเจ้าไม่รับรองเราก็จะเสียหน้าอีกอีหลักอีเหลือจะอยู่จะไปดีจะตกลงจะไปหาพระเจ้าดีไหมโอ้มันมีหลายแบบมากเลยหรือมาแล้วก็มีมานะไม่ถามถ้าพระเจ้าไม่พูดก่อนฉันจะไม่ถามฉันจะไม่พูดด้วยนะพระเจ้าก็ไม่พูดดูสิจะว่ายังไงเขาก็จะกลับพอจะกลับปุ๊บพระเจ้าก็หยอดไปหน่อยนะมาเพื่อประโยชน์อะไรก็ให้มันสำเร็จประโยชน์สินะเท่านั้นแหละโหนะพระผู้มีพระภาคเนี่ยโล่งรู้วาระจิตของพระองค์ข้าพระองค์นะเข้ามากราบพระเจ้าเลยนะก็ทำให้เราได้เปิดธรรมในหลายๆเรื่องนะแล้วก็เป็นประโยชน์มากเราทำให้คนที่แม้มีอินทรีย์อ่อนก็จะมีทางออกมีความมั่นใจแล้วก็คนที่อาจจะเคยผิดพลาดมาในชีวิตนะเคยเป็นนักโทษหรือเป็นคนพิการหรือเคยฆ่าเข้ามาหรือทำกรรมมามากมายมีทางออกไหมคุณกรรมประเภทไหนล่ะบอกมานี่มีทางออกให้หมดเว้นอย่างเดียวอนันตริยกรรมนะอันนั้นก็ต้องไปรับผลวิบากอันไม่ดีก่อนแต่ก็ได้นะก็ต่อยอดไปสิระหว่างที่ยังไม่ตายก็ทำความดีให้มากที่สุดแล้วกันตรงนี้ยังไงก็ยังได้ไปช่วยเหมือนพระเจ้าชาติศัตรูนะแก้ไขไม่ได้แล้วแต่ท่านก็พยายามทำในปัจจุบันให้มันดีที่สุดนะอย่างน้อยก็ยังต่อยอดไปได้อีกนิดหนึ่งดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าทำความชั่วเพิ่มมันก็ยิ่งทำให้อยู่ในนรกนานยาวขึ้นไปนะเนี่ยเหตุปัจจัยที่เราทำกันมาก็จะได้มักได้ผลกันเครื่องมือตรวจสอบเนี่ยสำคัญพอเห็นเครื่องมือตรวจสอบเนี่ยโสดาบันเนี่ยโอ้แบบยุคนั้นดีใจมากเลยโอ้ยรู้แล้วเนี่ยไม่งั้นเนี่ยคุมเครือมากเลยต้องรอคอยอาจารย์เขาบอกอย่างเดียวนะท่านได้แล้วหรือท่านไม่ได้แล้วได้ไม่ได้มันก็มันใช่เปล่าเนี่ยบอกได้แล้วเกิดนี้ทำไม่เหมือนกับที่ควรจะได้เลยอย่างนี้ก็ใช่หรือเปล่าแล้วมันก็ถกเถียงกันอยู่นั่นแหละไม่จบเพราะไม่มีมาตรฐานไม่มีมาตรฐานแต่พอมันมีมาตรฐานของพระเจ้านี่จบเลยนะใครจะพูดยังไงก็นะสบายละทีนี้เป๊ะละมีความชัดเจนมีความลึกซึ้งสามารถตอบได้ด้วยบทพยัญชนะที่ประกอบด้วยเหตุผลและถูกต้องนะความสำคัญอยู่ที่ตรงนี้นะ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 เจริญพรญาติโยมทุกคนวันนี้ก็ได้มามีโอกาสให้ข้อธรรมะกับ
พวกเราที่นี่ก็จะให้ทราบถึงคำของพระศาสดาที่ได้ทรงตรัสไว้ที่เรียกว่าพุทธวจนะคำว่าพุทธวจนะนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคเนี่ยได้ทรงตรัสด้วยพระองค์เองพระองค์ตรัสว่าอนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตยาพุทธวจนังปริยาปุณิตุนติเราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนนั้นอันนี้เป็นคำที่ศาสดาของเราทรงบัญญัติถ้าจะให้ดูในหลักฐานตัวนี้มีไหมขึ้นภาพให้เขาดูเดี๋ยวอันนี้จะเป็นพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐที่ทำในสมัยรัชกาลที่5อนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตยาพุทธวจนังขยายใหญ่กว่านี้ให้ดูตรงพุทธวจนะนี่คือคำนี้นี่ถ่ายรูปหน้าหนังสือมาพระไตรปิฎกจปร.อักษรสยามรศ112ชุดแรกที่ในยุคสมัยรัชกาลที่5ได้ทำแล้วก็ย่นลงไปให้เห็นภาพทั้งหมดนะจะได้ทราบอยู่ในเล่มที่7ข้อที่180ตัวนี้คืออยากจะให้ดูว่าในพุทธศาสนาเนี่ยว่าทำไมภิกขุเราเนี่ยห่มจีวรถือบาตรเอามาจากไหนถูกต้องไหมโยมมีภิกขุก่อนยุคเราไหมมีไหมมีใช่ไหมภิกขุมีมาก่อนยุคเรานะเพราะภิกขุเนี่ยจะต้องขอบวชใช่ไหมอยู่ๆมาบัญญัติเองว่าเราจะเป็นภิกขุเองได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้จริงไหมถูกต้องไหมหรือใครบวชเองได้เลยไม่ใช่ไหมต้องมีอุปชาใช่ไหมต้องมีคณะสงฆ์บวชให้ถูกต้องไหมแล้วต้องไปกล่าวคำขอบวชใช่ไหมนั่นแหละนั่นก็แสดงว่ามีภิกขุเกิดมาก่อนเราอยู่มาก่อนเรามีพระสัทธรรมตั้งมั่นมาก่อนแต่นี่ก็คือหลักฐานในสมัยรัชกาลที่5พระไตรปิฎกในปัจจุบันเนี่ยใช้หลักฐานตัวนี้เป็นหลักใช้หลักฐานตัวนี้ไปดูภาพรวมที่มาที่ไปเลยเนี่ยพระไตรปิฎกในประเทศไทยเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ยอยู่คือหลักฐานทางพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ในไหนอยู่ในพระไตรปิฎกที่เป็นคำศาสดาเนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ยเอามาจากตรงนี้ในยุครัชกาลที่5ยุครัชกาลที่5เอาข้อมูลมาจากยุครัชกาลที่1คือตัวนี้ใบลานอักษรขอมยุครัชกาลที่1นั้นร.1เนี่ยยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวกับรามันมาประเทศในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยหลักฐานในโลกเนี่ยสืบสาวไปถึงช่วงยุคพระเจ้าโศกมหาราชอยู่ประมาณพ.ศ. 230กว่าดังนั้นนี่คือหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกที่มีหลักฐานอยู่ดังนั้นนี่คือที่มาที่ไปในคำสอนว่าทำไมภิกขุต้องสวดปาติโมกข์ด้วยทบทวนศีลตัวเองปาราชิก4เอามาจากไหนสังฆาทิเศษ13ข้อเอามาจากไหนเอามาจากนี้การบัญญัติตรงนี้สืบทอดกันมานี่ก๊อปปี้กันมาทั้งนั้นทรงจำกันมานะเนี่ยทรงจำมาไม่ได้มาแต่งเองดังนั้นหลักฐานพวกนี้คือหลักฐาน 2,000 กว่าปีเราจะได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้เกิดในประเทศเรานะเกิดนู่นนะอินเดียนู่นนะอินเดียเขาก็มีประวัติศาสตร์ของชาติเขาว่ากษัตริย์เขาในยุคก่อนน่ะใครเป็นใครเป็นใครประเทศเราก็มีถูกต้องไหมไปจนถึงกรุงศรีอยุธยาสุโขทัยใช่ไหมเรามีประวัติอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีหลักศิลาจารึกต้องหลายร้อยปีต้องแต่ยุคก่อนโน้นใช่ไหมนั่นน่ะอินเดียก็เหมือนกันเขาสาวไปถึงตรงนี้จารึกอโศกเนี่ยในถ้ำในก้อนศิลาในเสาหินเนี่ยมีการประกาศพระสัทธรรมเนี่ยมีการบันทึกว่ามีการประกาศพระสัทธรรมกระจายไปประมาณ9ตำแหน่งทั่วโลกนะที่หนึ่งที่สำคัญมาในสุวรรณภูมิและก็ศรีลังกาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาถึงประเทศเราเนี่ย
ประมาณนี้หลักฐานมีเป็นระยะเนี่ยในก้อนศิลาที่ลพบุรีกับเพชรบูรณ์ในถ้ำในอัฟกานิสถานที่เป็นเศษซากใบลานแล้วนำมาเรียงต่อกันเนี่ยทำกันที่นอร์เวย์นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกไปช่วยกันแปลปรากฏว่าตรงข้อมูลตรงกับพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามในโลกทุกคนจะจำว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรวันนี้เรากำลังพยายามให้คนเนี่ยกลับไปหาคำพระศาสดาเพื่อว่าความหลากหลายในพุทธศาสนาที่โยมทำกันณวันนี้มันจะได้เป็นหนึ่งเดียวเพราะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีคนเดียวแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกเลยว่าคำของท่านเนี่ยผิดไม่ได้เพราะพระองค์เนี่ยกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวและคำของพระองค์เนี่ยสอดรับไม่มีการขัดแย้งกันคนเดียวในโลกที่ทำได้และพระศาสดาคำพูดนั้นตรัสแล้วเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลนี่คือความสามารถของศาสดาเราที่เราต้องทราบแล้วเรากำลังนำสิ่งเนี้ยมาให้นักเรียนเยาวชนของเราเนี่ยปลูกฝังนักเรียนให้ได้ทรงจำคำของผู้ที่ประกาศตนว่าเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกรู้ทุกเรื่องในโลกธาตุนี้รู้หนทางออกจากความแก่เจ็บตายทุกคนในห้องนี้เดินไปสู่ความแก่เจ็บตายหมดทุกคนเคยเป็นเด็กพัฒนาจากเด็กก็จะขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แก่เจ็บตายแต่ปัญหาความตายนั้นได้ถูกแก้ไขหรือยังเราเรียนหนังสือมาเนี่ยจบปริญญาตรีโทเอกความรู้ตรงนั้นเนี่ยช่วยให้เราพ้นแก่เจ็บตายไหมพระศาสดาบอกยังถ้าเธอยังไม่รู้อริยสัจสี่เธอยังพ้นแก่เจ็บตายไม่ได้ยังต้องประสบกับความตายแล้วยังต้องเกิดอีกความยึดมั่นถือมั่นในกายเราเนี่ยไม่ใช่มีร่างกายอย่างเดียวมีจิตด้วยเราคิดว่าจิตเป็นเราเวลาร่างกายตายเนี่ยนะความยึดในจิตยังมีอยู่สัตว์ก็จะไปเกิดในภพใหม่ต่อไปพระศาสดาอธิบายเรื่องนี้ไว้หมดนั้นเราก็จะกลับมาศึกษาตรงนี้ว่าพระองค์เนี่ยพูดไว้อย่างไรโดยใช้ข้อมูล 2,000 กว่าปีอันนี้ก็อยากให้ทางผอ.หรือผู้บริหารเนี่ยช่วยให้ครูโหลดโปรแกรมเนาะอิติปิฎกะเพราะเราทำแอปพลิเคชันเนี่ยที่บรรจุพระไตรปิฎกทุกสำนักไว้ให้ทั้งบาลีและภาษาไทยโยมจะมีพระไตรปิฎกเนี่ย 5-6 ตู้เลยอยู่ในมือถือของเราเองอยู่ในแท็บเล็ตของเราไม่มีใครปิดกั้นความรู้โยมสามารถเข้าถึงความรู้ 2,000 กว่าปีได้ที่เป็นคำศาสดาล้วนๆแต่พระไตรปิฎกเนี่ยไม่ได้มีคำศาสดาล้วนๆอย่างเดียวมีคำแต่งใหม่ปะปนเข้าไปด้วยในนั้นเนี่ยก็จะบอกอยู่เองแล้วว่าคำพระศาสดาและในนั้นจะมีเนื้อความว่าที่ศาสดาพูดอย่างเนี้ยนะขออธิบายว่าอย่างนี้หมายความว่าอย่างนี้นี่คือคำอธิบายของผู้ที่ต่ำกว่าศาสดาอีกชั้นหนึ่งเนื้อหาในพระไตรปิฎกจะมีข้อมูล2 ชั้นระดับชั้นอย่างนี้ซึ่งอาตมาคิดว่าเราอยู่มาจนอายุทุกวันนี้บางคนอาจจะยังไม่เคยเปิดพระไตรปิฎกเลยด้วยซ้ำถูกต้องไหมใช่ไหมบางทีเราไม่เคยเปิดเลยอย่าว่าแต่โยมและอาตมาเองก็แทบไม่เคยเปิดเลยก่อนบวชเนี่ยนะเราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าศาสนาพุทธเนี่ยเวลาจะหาข้อมูลเนี่ยต้องหาข้อมูลที่ไหนแล้วเราก็แยกชั้นข้อมูลไม่เป็นว่าข้อมูลแท้กับข้อมูลแต่งใหม่เป็นยังไงนี่จึงทำให้เกิดความสับสนในพุทธศาสนาเวลาเราคุยกันในเรื่องพุทธศาสนาเลยเหมือนแตกคอกันว่าเข้ากันไม่ได้เพราะโยมเนี่ยไปสุดแค่อาจารย์ฉันว่าอย่างนี้อาจารย์เธอว่าอย่างนั้นวัดโน้นว่าอย่างนั้นวัดนี้ว่าอย่างนี้พิธีกรรมโยมก็ทำไม่เหมือนกันทั้งที่พระพุทธเจ้าองค์เดียวกันนี่คือปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ได้ถ้าทุกคนยอมทำตามพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ไม่มีการขัดแย้งกันถ้าโยมเดินตามพระพุทธเจ้าเป๊ะๆตรงๆเนี่ยทุกคนจะปฏิบัติเหมือนกันเราชอบสามัคคีให้เกิดขึ้นไหมล่ะสังฆสามัคคีอุบาสกอุบาสิกาสามัคคีคนในชาติสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
สิ่งนี้จะเกิดเมื่อมีศรัทธาร่วมกันหนึ่งเดียวคือขึ้นตรงกับพระผู้มีพระภาคศรัทธาตรงเรียกว่าศรัทธาสัมปทาเชื่อการตรัสรู้และคำสอนของตถาคตนี่คือวิธีแก้นะบอกวิธีแก้ไว้ให้แล้วนะพระพุทธเจ้าบอกวิธีแก้ไว้ให้อาตมานำวิธีแก้ของพระศาสดาเนี่ยมาบอกให้โยมอีกต่อหนึ่งเพราะคนที่จะรู้ตรงนี้ดีที่สุดคือสัมมาสัมพุทธะเราได้รวบรวมเหตุผลที่พระศาสดาตรัสไว้ว่าทำไมจะต้องเป็นคำของพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นไว้ให้แล้วในแผ่นพับนี้10พระสูตรนี้นะในแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันมี2ตัวนะแอปพลิเคชันอีติปิฎกะกับแอปพลิเคชันพุทธวจนะตัวแอปพลิเคชันพุทธวจนะเนี่ยโยมสามารถดูถ่ายทอดสดได้สามารถดูหนังสือทุกเล่มที่เราทำไว้ให้เนี่ยได้มีซีดีมีดีวีดีไว้ดูไว้ฟังข้อมูลในหนังสือเล่มเล็กๆเหล่านี้ได้ทำไว้ให้เพื่อเปิดธรรมที่ถูกปิดเช่นว่าโยมอยากจะแก้กรรมสิ้นกรรมเนี่ยทำยังไงเราไปปฏิบัติยังไงกันเราไปบางทีไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาบวงสรวงบนบานศาลกล่าวบางสกุลเป็นตายนอนในโลงบ้างอะไรบ้างใช่ไหมทำได้ไหมศาสดาบัญญัติไว้แล้วแต่เราไม่เคยเข้าไปศึกษานี่คือปัญหาของการไม่ศึกษาโยมจะต้องให้เยาวชนของเราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเขาศรัทธาศาสดาหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งตามอินทรีย์ของเขาแต่โยมควรจะให้เขาได้ยินได้ฟังศาสนาเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติถูกต้องไหมแล้วศาสนาที่มีคนเรานับถือมากถึง90กว่า%เราควรจะให้บุคคลเหล่านั้นได้ศึกษาคำศาสดาตัวเองไหมถ้าใช่เราก็เอาคำศาสดาเนี่ยไปให้เขาศึกษาเลยอย่าไปคิดเองว่าคำศาสดายากศาสดาอธิบายธรรมะเก่งที่สุดไม่มีใครเก่งกว่าศาสดาแล้วโยมต้องเชื่อมั่นในศาสดาตัวเองว่าศาสดาฉันเก่งที่สุดคนที่ได้ยินคำพูดของศาสดาฉันจะต้องบรรลุธรรมมีเหตุปัจจัยให้ได้บรรลุธรรมอันในอนาคตต่อไปพระองค์จึงบอกว่าคำของตถาคตเนี่ยยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองอย่าปิดบังคำศาสดาตัวเองต้องเปิดเผยแก้กรรมทำยังไงพระองค์บอกมรรคมีองค์8ให้ทานเนี่ยเราเข้าวัดมาจนอายุป่านนี้ทราบไหมว่าการให้ทานแล้วปรินิพพานได้เนี่ยทำยังไงเห็นไหมไม่ง่ายนะถ้าโยมไม่เคยอ่านพุทธวจนะเนี่ยโยมจะไม่รู้วันนี้มาบอกสิ่งที่โยมไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตแต่มีข้อมูลมาแล้วถึง 2,000 กว่าปีแต่เราไม่เคยเสพครบใช่ไหมนึกออกไหมให้ทานแล้วปรินิพพานได้ทำยังไงต้องวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทินถ้าโยมหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้นะอันนี้ก็ยังไม่ได้นะคิดว่าให้ทานเป็นการดีก็ยังไม่ได้คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายก็ยังไม่ได้ทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัสใจก็ยังไม่ได้ต้องวางจิตละความตระหนี่หรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตอยากจะเป็นโสดาบันทำยังไงทำไว้ให้แล้วอยากเจริญอานาปานสติเพื่อความเป็นโสดาบันทำอย่างไรทำไว้ให้แล้วความรู้ที่ขวางกั้นมรรคผลนิพพานเดรัจฉานวิชามีอะไรบ้างรวบรวมไว้ให้แล้วศาสดาตรัสอะไรบ้างว่าเป็นเดรัจฉานวิชาทำกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นนะอย่าไปถ่ายทอดผิดนะถ้าถ่ายทอดผิดแล้วเยาวชนเราก็ได้ข้อมูลผิดไปด้วยโยมเท่ากับกำลังเอายาพิษไปให้ใช่ไหมเอาข้อมูลผิดไปให้เหมือนกับวันนี้เรารู้แล้วว่าโลกกลมโยมก็อย่าสอนว่าโลกแบนนะเราก็ต้องบอกว่าโลกกลมพร้อมกับเหตุผลนะนี่คือที่มาที่ไปของหลักฐานตรงนี้นั้นต่อไปเราจะได้ทราบว่าเราจะศึกษาตรงไหนถ่ายทอดตรงไหนศาสดาเราสวดอะไรนะ
ศาสดาเราสวดตรงนี้นะทำไว้ให้พระศาสดาสวดปฏิจจสมุปบาทเหตุเกิดของความตายและเหตุดับของความตายสวดตรงนี้ดังนั้นถ้าจะให้มีการสวดสาธยายเราก็ควรจะสวดอย่างที่ศาสดาทรงสวดเพราะคำของพระองค์เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นคำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์คือแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายได้นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ปุถุชนเนี่ยจะมองไม่ออกปุถุชนจะไม่เห็นความสำคัญทั้งที่ตัวเองก็มีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่เจ็บตายไปได้แต่ก็ไม่พยายามที่จะขวนขวายแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายที่กำลังจะมาถึงพระองค์ตรัสว่ายังไงสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มและคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิตทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าถูกต้องไหมเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ล้วนมีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้นถูกต้องไหมนั่นน่ะพระองค์เนี่ยเตือนสติพวกเราดังนั้นเรามีสรณะหรือยังเรารู้วิธีประพฤติปฏิบัติหรือยังนั้นถ้าเรายังไม่ทราบเราควรจะเรียนรู้ตรงนี้ฝึกตรงนี้นะวิธีทำอานาปานสติชีวิตของเราเนี่ยละถอนเดรัจฉานวิชาหรือยังมีอะไรบ้างเลิกกันหรือยังแถวหน้าแถวที่2 3 4นี่ทราบไหมเดรัจฉานวิชาเป็นอย่างไรบ้างโยมข้างหน้าทราบไหมเอ่ยทราบไหมพุทธวจนะพอได้ฟังมาบ้างไหมได้ฟังเหรอหรือยังฟังบ้างเนาะอ๋อฮะโยมข้างๆล่ะได้ฟังไหมได้เคยฟังไหมได้เคยฟังบ้างเนาะเพราะนั้นต้องลองฟังนะไม่งั้นเราเกิดมานี่ศูนย์เปล่าเลยนะเพราะพระศาสดาบอกว่าคนที่เกิดมาเนี่ยสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยโอกาสจะได้ยินได้ฟังคำตถาคตเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากนะเกิดขึ้นได้ยากดังนั้นเรามีโอกาสแล้วเนี่ยต้องมาศึกษาต้องมาฟังว่าพระองค์เนี่ยตรัสอะไรไว้โยมนั่งเรียนมากว่าจะจบตรีโทเอกมาเนี่ยหนังสือเป็นตั้งกองคงใหญ่กว่านี้นะอ่านไปวันละหน้าแค่นั้นแหละไม่ต้องเยอะขอวันละหน้าไปเรื่อยๆนะหรือคุณครูก็อ่านพร้อมๆกับนักเรียนก็ได้วันละหน้านะเสพครบไปวันละหน้าสุตตะเพราะนั้นได้ประโยชน์ทั้งครูทั้งนักเรียนไปพร้อมๆกันเวลาเราจะทำบุญบ้านเนี่ยโยมทำยังไงกันบ้างโยมข้างหน้านะโยมเสื้อขาวข้างหน้าชุดผู้ชายล่าสุดโยมทำยังไงบ้างมีมะมีวิธีมะจะนิมนต์พระสงฆ์นะครับเหรอนิมนต์มาทำอะไรบ้างก็มาสวดมนต์แล้วทำอะไรอีกแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์นะครับเหรอแล้วทำอะไรอีกไม่ได้ทำนานนะฮะอะไรนะก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆเอาเท่าที่จำได้เท่าที่เห็นเนี่ยนะมีอะไรบ้างฮะถวายภัตตาหารถวายอาหารแล้วมีอะไรอีกแล้วก็ฟังธรรมใช่ครับนะมีอะไรอีกไหมนอกจากนั้นอย่างอื่นมีอะไรไหมเท่านี้เหรอโยมข้างๆล่ะโยมข้างๆเคยทำบุญบ้านไหมการทำบุญบ้านนี่ส่วนมากก็ทำยังไงบ้างจากพิธีพราหมณ์เหรอหาอาจารย์พิธีมาเตรียมการขึ้นบ้านใหม่เหรอทำบุญบ้านฮะต่อมาก็เป็นเรื่องของพุทธนิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคลกับครอบครัวครับแล้วก็เลี้ยงพระครับถวายจตุปัจจัยทำบุญเหรอแล้วพระก็ทำอะไรบ้างล่ะทำอะไรให้โยมบ้างก็ส่วนมากไม่ค่อยจะมีทำอะไรมากครับคือเทศก็คงส่วนมากจะไม่ค่อยมีเทศเลยซ้ำเหรอเลี้ยงพระเสร็จจะถาสักทีให้พรท่านก็กลับเราก็ถือว่าได้ทำบุญก็สบายใจก็ถือว่าได้เหรอแค่นั้นเหรอไม่มีอย่างอื่นเลยก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นครับ
เหรอตกขั้นตอนอะไรไปบ้างมะแต่ละแห่งก็จะต่างกันครับท้องถิ่นสถานที่แต่ละแห่งก็จะแยกแยะละเอียดส่วนนี้ก็มีเหรอเช่นอะไรส่วนมากผมในส่วนท้องถิ่นที่ผมอยู่ก็มีเพียงที่การไปมันก็พูดอยู่ครับเหรออ๋อแล้วที่เคยเห็นมีอะไรอีกที่ผมเห็นมีแค่นี้เหรอได้ทำบุญถวายจตุปัจจัยแล้วก็ถือว่าทำบุญนึกได้แค่นี้รถประพรมน้ำมนต์ตอนสุดท้ายเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วเห็นไหมครับผมเห็นนะตกลงที่เพิ่มมาเนี่ยเห็นประจำหรือว่านั้นบางที่สุดท้ายประจำเลยเหรอครับคือประพรมน้ำมนต์ประจำโยมลืมพูดเรื่องประจำไปใช่ไหมครับผมคือลำดับมันก็จำไม่ได้ทั้งหมดละเอียดนะครับคือว่าคิดไปด้วยวัยก็จำไม่ได้หมดโอเคก็แสดงมีเรื่องประจำอยู่แล้วคนข้างๆล่ะข้างๆหน่อยสิว่าโยมทำอะไรบ้างไม่เคยทำบุญบ้านเหรอโยมเคยหรือเปล่าเคยไหมจะสนทนากับโยมเขาหน่อยหวงตัวหรือเปล่าไม่คุย ว่ายังไงของโยมที่ข้างๆโยมเคยไหมเคยทำบุญบ้านไหมเคยเหรอมียังไงบ้างมีอะไรบ้างเวลาทำก็เอาเท่าที่ตัวเองจำได้แหละ จะได้เปรียบเทียบกันว่าเป็นยังไงเขินโยมมั้งเท่าที่ประสบพบเห็นมาก็หาเลิกยามหาพราหมณ์หาหมอเหรอเลิกยามของเขาที่หาเป็นยังไงบ้างโยมเหรอพราหมณ์จะหามาได้วันขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำตรงนี้นะครับเลิกยามคือวันที่ดีครับผมเดือนปีที่ดีอย่างเงี้ยเหรอเวลาด้วยใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนั่นเรียกว่าเลิกยามแล้วก็จัดหาอุปกรณ์เช่นต้นกล้วยต้นอ้อยอะไรต่างๆดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามพิธีพราหมณ์เหรอไปตามพุทธน้อยมากตามพุทธที่ก็จะเขียนนิมนต์พระมาสวดถวายพระทหารบางบ้านไม่นิมนต์พระด้วยซ้ำเหรอเอาเฉพาะพราหมณ์ก็เสร็จโยมข้างๆล่ะลองถัดมาสิโยมข้างๆทำบุญบ้านยังไงบ้างทำบุญบ้านโยมทำยังไงบ้างเหมือนกันไหมเคยทำหรือเปล่าพระสวดมนต์9 องค์จบครับเหรอนั่นบ้านโยมทำแค่นั้นจริงๆเหรอหรือผมก็นั่งสมาธิเหรอเอาแบบว่าเวลาโยมเคยทำบุญบ้านป่ะเอางี้เคยไหมเคยสักครั้งไหมก็คุณน่าไม่ค่อยได้ทำครับเหรอไม่เคยนิมนต์ภิกขุเข้าบ้านเลยใช่ไหมเคยไหมหลายครั้งครับหลายครั้งเวลานิมนต์ภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมได้ทำอะไรบ้างก็ส่วนมากก็นิมนต์จากวัดป่าสนใจก็วัดไม่ได้ถามชื่อวัดถามวิธีในการทำว่าโยมภิกขุเข้าบ้านแล้วโยมทำอะไรนะถวายของครับถวายของจะไม่ค่อยได้สวดจะแล้วครั้งเดียวยืนบนพระ9 องค์สวดจะแล้วแต่นี่มันอยู่ที่ว่าเป็นตัวของเราจะสร้างบุญกุศลตรงไหนก็ทำได้เอาของโยมของโยมแหละกุศลที่เราทำอยู่ที่จิตของเรานะถ้าจิตของเราจะเป็นกุศลตรงไหนก็ทำได้ทั้งหมดใช่อาตมาต้องการทราบว่าเวลานิมนต์ภิกขุเข้ามาบ้านแล้วเนี่ยโยมกระทำอย่างไรนิมนต์เข้าเลยครับเข้าเลยเหรอแล้วยังไงแล้วทำอะไรต่อไม่มีพิธีรีตองสำหรับผมครับ
ทราบไม่มีพิธีอะไรทั้งสิ้นชาวบ้านก็ให้ท่านฉันแล้วก็ถวายปัจจัยเท่านั้นเองในตัวของพิธีกรผมจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นคุณท่านบอกว่าจิตที่บริสุทธิ์และด้วยใจที่บริสุทธิ์จะได้บุญมากกว่าที่จะทำอะไรแสดงว่านี่ไงสิ่งที่โยมทำคือให้ทานคือให้ท่านฉันถูกต้องไหมนี่คือสิ่งที่โยมทำแล้วก็ให้อะไรนะปัจจัยใช่ไหมที่โยมบอก2 อย่างแล้วนะ2 อย่างแค่นี้มีอย่างอื่นไหมอย่างอื่นอีกไหมทำอะไรบ้างอย่างอื่นมีอีกไหมก็มีเยอะอีกแบบเช่นวันนี้ผมก็มาทำบุญบ้านกันนะก็คือเอาสบู่ไปแจกก็ทำบุญบ้านกันเอาสบู่ไปแจกในส่วนของการทำบุญเนี่ยก็คือเปล่าไม่ได้พูดว่าอย่างนั้นพูดว่าเมื่อนิมนต์ภิกขุเข้าบ้านแล้วโยมประพฤติปฏิบัติอย่างไรบ้างก็ไม่ได้ทำเลยไม่ได้แล้วก็ถวายกันหันแล้วก็ก็ยะถาก็จบครับแค่นั้นเองโยมให้อาหารถูกต้องไหมถวายกันหันแล้ว2เมื่อกี้บอกว่าให้ปัจจัยถูกต้องไหมแล้วมีอะไรอีกครับแล้วก็ท่านจะสั่งวิธีเดียวต่อโอเคอันนี้คือวิธีของโยมใช่ไหมครับโอเคซึ่งก็ต่างจากอีก2-3ท่านนะเวลาโยมถวายปัจจัยโยมถวายยังไงขอทราบนิดหนึ่งใบบูรณาแล้วก็ใบบูรณาก็ให้คนที่มาด้วยเอาใบให้กับใครก็ใบบูรณาที่มีอยู่ทั่วไปให้กับใครใบนั้นให้แก่ใครให้พระแล้วปัจจัยให้กับใครให้โยมที่มาใช้ได้เหมือนกันนะแล้วโยมทราบไหมว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างไรเมื่อภิกขุได้รับนิมนต์เข้าบ้านจะต้องทำอย่างไรบ้างทราบไหมไม่ทราบเนอะอีก3ท่านที่เหลือเนี่ยทราบไหมไม่ทราบกันเนาะไม่ทราบใช่ไหมของโยมทราบไหมไม่ทราบยังไม่ทราบนะโอเคเดี๋ยวอาตมาจะให้ดูว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างไรเวลาภิกขุเข้าบ้านภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใดมนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะ5 อย่างนะฐานะ5 อย่างอะไรบ้าง5 อย่างคือในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใสเพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์โยมเลื่อมใสไหมเวลาภิกขุเข้ามาสู่บ้านเรือนโยมเลื่อมใสไหมถ้าโยมเลื่อมใสโยมได้อานิสงส์ข้อที่1อันนี้แหละคืออานิสงส์ที่โยมจะได้ข้อที่2สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูงอันนี้เราได้ทำไหมเวลาภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมลุกลับโยมกราบไหว้ไหมโยมชี้อาสนะให้ไหมหรือให้ท่านหาที่นั่งเอาเองใช่ไหมเนี่ยนี่เป็นขั้นตอนที่หลายบ้านนะไม่ทำก็มีนะเราลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะขั้นตอนทั้งหมดนี้มีอานิสงส์ทั้งสิ้นเนี่ยข้อที่3สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่เห็นไหมกำจัดความตระหนี่ไหมโยมได้กำจัดเพราะโยมถวายทานใช่ไหมถวายปัจจัยอย่างนี้โยมกำจัดความตระหนี่เป็นมลทินละกำจัดความตระหนี่เนี่ยจะคู่กับการจาคะเลย2 ข้อนี้มาคู่กันมีการจำแนกแจกทานตามสติกำลังในข้อที่4เราจำแนกแจกทานตามสติกำลังในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่นี่ข้อมูล 2,000 กว่าปีนะเกิดมาก่อนพวกเราภิกขุทุกรูปเลยนะ
ข้อที่5อะไรข้อที่5เคยขอฟังธรรมะจากท่านไหมนั่นน่ะถ้าโยมได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่ตระกูลใดตระกูลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอะไรที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ถ้าเราอยากได้ปัญญาขอฟังธรรมะท่านจะแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอธรรมะนี้พระองค์เรียกว่าเป็นสุขตวินโยระเบียบถ้อยคำของพระสุคตอันจะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้นี่คืออานิสงส์5ข้อ5ประการนี่แหละพิธีกรรมของพระพุทธเจ้าเราปฏิบัติอย่างนี้พระศาสดาทรงบัญญัติอย่างนี้ในพุทธศาสนาเราจะได้ทำได้ถูกต้องส่วนเลิกดียามดีนั้นนะเลิกยามพระศาสดาตรัสไว้อย่างไรทราบไหมแถวหน้าทราบไหมโยมเสื้อขาวทราบไหมแถวหน้าเลิกยามทราบไหมฮะส่วนมากที่ทำมันจะเป็นเลิกสะดวกเลิกสะดวกเหรอสะดวกที่บ้านเหรอพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติอย่างนั้นไม่ใช่เอาสะดวกอีกเหมือนกันนะเลิกยามของพระผู้มีพระภาคเห็นไหมเวลาอาตมาถามว่าศาสดาบัญญัติอะไรโยมจะไม่ทราบกันนี่คือปัญหาของชาวพุทธบอกแต่อาจารย์เราบอกอย่างนี้แต่ศาสดาผู้เป็นคนบัญญัติครั้งแรกเป็นสัพพัญญูเป็นบรมครูของอาจารย์เราอีกทีหนึ่งถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นได้พูดไว้อย่างไรเราไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้นี่แหละองค์ความรู้ที่อยากจะมอบให้พวกเราเพื่อให้พวกเราเนี่ยไปถ่ายทอดต่อให้กับเยาวชนทุกคนเพราะพวกเราเป็นแหล่งเป็นฐานข้อมูลใหญ่ที่จะสืบทอดกันต่อไปนั้นเลิกดียามดีมงคลดีเนี่ยพระผู้มีพระภาคไม่ได้บอกว่าเอาเลิกสะดวกเลยพระองค์บอกว่าอย่างไรสัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้านั้นก็เป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเห็นไหมเวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกันนี่คือเลิกยามของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยโยมดูพระสูตรนี้สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเป็นเลิกดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีขณะดียามดีและบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายเห็นไหมเนี่ยเราจะมีความรู้เหล่านี้ขึ้นมากมายเลยทุกเรื่องพิธีกรรมอย่างที่โยมบอกว่าเห็นเป็นประจำแต่ลืมบอกพิธีกรรมเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นอะไรเป็นเดรัจฉานวิชาเห็นนะเราอยากให้ที่บ้านเป็นมงคลแต่เราพามิจฉาทิฐิเข้ามาแล้วใช่ไหมเราลองดูว่าพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในพระสูตรไหนศาสดาของเราเองเนี่ยพระองค์ตรัสไว้สมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกคือผู้ให้ถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างทำพิธีอะไรบ้างทายลักษณะในร่างกายทายนิมิตลางดีลางร้ายเนี่ยทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธีโหมเพลิงซัดโปรยแก่โปรยลำทำพิธีเสกเป่าเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไล่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือนเห็นนะส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งมีอีกไหมลองไปดูมีเป็น10หน้าเลยนะอันนี้อีกหน้าหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างคือบนขอลาภผลต่อเทวดาทำการบวงสรวงแก้บนสอนมนต์กันผีบ้านเรือนทำพิธีปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์
อันนี้ในบาลีจริงๆก็จะมี2 อันมีทั้งการรดมนต์การพ่นน้ำมนต์ประกอบยาถ่ายโทษเป็นหมอผ่าบาดแผลหมอกุมารหมอพอกแก้ยานะส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเห็นไหมว่าสิ่งที่บางทีเราทำอยู่เนี่ยพระผู้มีพระภาคทรงตรัสห้ามแต่เราไม่ทราบตั้งแต่เลิกยามพิธีกรรมการให้ของอะไรต่ออะไรเนี่ยมีตรงบ้างมีไม่ตรงบ้างเห็นนะเพราะฉะนั้นเราอยากจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะให้กับชาวพุทธเราจะได้สืบสารกัลยาณวัตรของพระศาสดาได้อย่างตรงๆและเราจะได้ละสิ่งที่ขวางกั้นเพราะพระองค์บอกว่าสิ่งนี้ขวางกั้นมรรคผลนิพพานตรัสกับคำนี้ด้วยว่ามิจฉาทิฏฐิตรงนี้คติของเขามี2 อย่างคือนรกและกำเนิดเดรัจฉานนะ2 อย่างที่โยมจะได้เห็นไหมทุกวันนี้เนี่ยเราลืมศาสดาของตัวเราเองเราลืมศาสดาเราลืมบทบัญญัติของศาสดาเลยทำให้เกิดความผิดเพี้ยนและเกิดความแตกแยกในหมู่ชาวพุทธเป็นสายเวลาโยมคุยกันเรื่องศาสนาเนี่ยคุยกันไม่ได้เหมือนคุยการเมืองแตกกันทะเลาะกันคนนี้วัดนี้บอกอย่างนี้สายนี้บอกอย่างนี้สายนั้นบอกอย่างนี้โยมไม่สงสัยเหรอทำไมพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันทำไมไม่เหมือนกันโยมต้องการให้เกิดสังฆสามัคคีเกิดขึ้นไหมความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธเวลาภิกขุแตกกันฆราวาสจะแตกกันเวลาฆราวาสแตกกันความไม่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สังคมพอความไม่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สังคมสังคมก็อ่อนแอเกิดการทะเลาะเบาะแว้งความเสื่อมก็เกิดขึ้นพระเจ้าเรียกอาสวฐานิยธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมความแตกแยกเกิดขึ้นเรารณรงค์กันให้คนมีความสามัคคีแล้วความสามัคคีนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเราไม่รู้เหตุของการสามัคคีเหตุของการสามัคคีเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกป้องกันเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งก่อนการทะเลาะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยธรรม2 ประการตรัสไว้กับจอมเทพคืออิจฉาและตระหนี่อิจฉากันตระหนี่นี้เป็นธรรม2 ประการที่ไม่ว่ายักษ์นาคคนทันอสูรเทวดามนุษย์ทะเลาะกันทั่วโลกธาตุเพราะธรรม2 อย่างนี้จอมเทพเข้าไปถามพระศาสดาเห็นนะงั้นเราต้องกำจัดตรงนี้ก่อนกำจัดตรงนี้ออกไปดูก่อนจอมเทพอิสาและมัจฉริยะนั่นแหละเป็นเครื่องผูกพันอะไรเป็นเครื่องผูกพันเทวดามนุษย์อสูรนาคคนทันทั้งหลายนะปรารถนาอยู่ว่าเราจะเป็นคนไม่มีเวรไม่มีอาชญาไม่มีฆ่าศึกไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่แล้วก็ไม่สามารถจักเป็นผู้อยู่อย่างผู้ไม่มีเวรไม่มีอาชญาไม่มีฆ่าศึกไม่เบียดเบียนกันและกันได้กันและกันเล่าพระเจ้าข้าเห็นไหมปรารถนานะอยากมีความสามัคคีไม่อยากเบียดเบียนกันแต่ทำไม่ได้เพราะใจของตนเองมีความอิจฉาและความตระหนี่ทำ2 ประการและทำ2 ประการนี้เกิดจากอะไรเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รักโยมรักอะไรโยมไม่รักอะไรนั่นแหละจะเกิดอิจฉาและตระหนี่และจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันสิ่งเหล่านี้มันแก้ได้พระศาสดาตรัสสอนวิธีแก้เอาไว้ใจของเราเนี่ยมันจะมีอาการที่ไหลไปตามอาการของจิตเนี่ยเมื่อมีตัณหาจะมีการแสวงหามีการได้มีการปลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบมัวเมาจับอกจับใจตระหนี่และหวงกั้นมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นคือการทะเลาะการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมและไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจะเกิดขึ้นเห็นนะการทะเลาะเบาะแว้งมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติลำดับการเกิดขึ้นแห่งเหตุนั้นทุกขั้นตอนอาการจิตเหล่านี้มีในทุกคนเลยมีในทุกๆคนนี่แหละกิเลสที่โยมต้องละที่โยมต้องทิ้งโยมมานั่งสมาธิแล้วถ้าโยมละสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยสมาธิมันจะช่วยอะไรได้สมาธิปัญญามาเพื่อช่วยละกิเลสละมานะความถือตัวความยึดมั่นถือมั่น
ปัญหาถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่ปัญหาคืออะไรเราคิดว่าเราทำบุญมามากแล้วหรือเราจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์อีกคราวหรือเราจะได้นิพพานโยมคิดเองหรือว่ามีเกณฑ์ที่ศาสดาทรงบัญญัติไว้เป็นเครื่องตรวจสอบตัวเองอาตมาอยากให้โยมถามตัวเองโยมทราบไหมว่าความเป็นสัพพัญญูของพระศาสดาเนี่ยมนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยตายแล้วไปไหนตายแล้วไปไหน 99.99% ไปที่ไหนนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพระศาสดาเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ถามสาวกว่าดินในมหาปัตตภีทั่วทั้งโลกเนี่ยกับดินที่ปลายเล็บเนี่ยอย่างไหนมีมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินในมหาปัตตภีมีมากกว่าเทียบกันไม่ได้เลยกับดินปลายเล็บถูกต้องไหมนี่คือปริมาณมากกับน้อยที่ศาสดาจะทรงตรัสเปรียบเทียบน้อยคือเศษดินปลายเล็บมากคือดินในมหาปัตตภีพระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่าสัตว์ที่จุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้เห็นไหมไปนรกเท่ากับดินมหาปัตตภีกลับมาเกิดในมนุษย์เท่าเศษดินปลายเล็บตรัสครั้งที่สองสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ไปเกิดในเดรัจฉานอีกหนึ่งดินมหาปัตตภีตรัสครั้งที่สามของมนุษย์สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ตรัสมนุษย์ไว้3 ครั้งเนี่ยลงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเท่ากับ3 ดินมหาปัตตภีมาเกิดในมนุษย์2 เศษดินปลายเล็บหลุดไปเป็นเทวดา1 เศษดินปลายเล็บโยมคิดว่าหลังตายแล้วโยมจะมีโอกาสเป็นกลุ่มในเศษดินปลายเล็บไหมโยมมีธรรมะใดในตนที่จะเป็นเครื่องวัดว่าเราพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนี่กรณีโยมเชื่อพระพุทธเจ้าและเชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงนะแต่ถ้าโยมไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงโยมจัดอยู่ในกลุ่มมิจฉาทิฏฐิเลยซึ่งไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่นอนเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิคนที่ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีจิตจะคล้อยไปในทางอกุศลสิ่งที่จะเชื่อตามมาคือกรรมดีกรรมชั่วไม่มีบาปบุญไม่มีเพราะว่าตายแล้วจบกันโยมบอกว่าโลกหน้าไม่มีแสดงว่าตายชาตินี้แล้วไม่มีการเกิดใหม่ตายแล้วศูนย์จบกันแสดงว่าโยมทำบาปไม่ส่งผลทำบุญก็ไม่ส่งผลแต่ถ้าบาปและบุญมีผลก็แสดงว่าตายแล้วต้องมีการส่งผลต่อไปนี่แหละพระศาสดาเปรียบเทียบไว้ให้ในพระสูตรนี้แล้วก็บอกว่าคนที่ไม่เชื่อเนี่ยจะมีจิตคล้อยไปในทางอกุศลเพราะเหตุใดเพราะเขาจะไม่เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแล้วโยมคิดว่าคนในสังคมเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยไม่เท่ากันแต่ได้รับผลเสมอกันมันเป็นไปได้ไหมว่าตายแล้วทุกคนเสมอกันหมดคือศูนย์หมดอย่างนี้คนก็ทำเลวไปเลยเต็มที่โลภให้เต็มที่เพราะบาปไม่มีผลบุญก็ไม่มีผลเพราะตายแล้วไปจบกันที่เสมอกันคือศูนย์หมดใช่ไหมจริงไหมนี่ตรรกะธรรมดานะตรรกะเป็นเหตุเป็นผลธรรมดาพระศาสดาตรัสว่าแต่ถ้าคนเนี่ยเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีจิตจะคล้อยไปในทางว่ากรรมดีกรรมชั่วมีคนนี้จะกลัวบาปอกุศลก็จะทำความดีมากกว่าความไม่ดีในปัจจุบันเขาจะอยู่เป็นสุขและถ้าโลกหน้ามีจริงคนนี้สุข2 ต่อคือได้สุคติโลกสวรรค์ถ้าโลกหน้าไม่มีคนนี้ก็สุขในปัจจุบันต่อหนึ่ง
แต่คนที่ทำอกุศลจะทุกข์ในปัจจุบันถ้าโลกหน้ามีจริงคนนี้จะทุกข์สองต่อทุกข์ในสัมปรายะด้วยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ยภายใต้การที่เธอไม่มีญาณอย่างรู้เนี่ยเธอจะเชื่อหลักการตรงไหนว่าโลกหน้ามีหรือโลกหน้าไม่มีดังนั้นปัญหาคือเราจะต้องพ้นจากนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยเพราะเรามีโอกาสจะตกนรกค่อนข้างสูงมากเคยมีคนคำนวณว่าถ้าดินปลายเล็บเนี่ยเท่ากับ1 กิโลแล้วเปรียบเทียบกับน้ำหนักของเปลือกโลกเท่ากับโอกาสที่โยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเท่ากับ10 ยกกำลังลบ 0.24 ตัวนั่นคือเปอร์เซ็นต์ที่โยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์และพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดผิดไม่ได้พระผู้มีพระภาคของเราตรัสแล้วเป็นอากาลิโกพูดผิดไม่ได้เลยพระองค์ตรัสเลยว่าพระองค์เป็นผู้กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวตรัสกับอคิเวสนะบอกอคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่คนเดียวที่ทำได้ในโลกและตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าคำของพระองค์เนี่ยสอดรับไม่ขัดแย้งกันเลยบอกภิกขุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพานตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยคำแย้งกันไม่ได้และคำของพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นในโลกที่เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลอนาคตจะจริงอดีตจริงปัจจุบันก็จะจริงจริงตลอดกาลคนเดียวที่ทำได้คืออรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะอรหันต์ทั้งหลายบุคคลอื่นเนี่ยเป็นอรหันต์ประเภทมัคคานุภาผู้เดินตามต่างกันกับสัมมาสัมพุทธะอย่างมากต่างอย่างไรพระองค์บอกว่าอย่างไรสัมมาสัมพุทธะเนี่ยได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วตถาคตเป็นมรรคคันยูรู้มรรคเป็นมรรควิทูรู้แจ้งมรรคเป็นมรรคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรคส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงอะไรเธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้นนี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกันการกระทำที่แตกต่างกันความมุ่งหมายที่แตกต่างกันระหว่างตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติให้เธอหลุดพ้นด้วยปัญญาเถอะเธอก็เป็นแค่ผู้เดินตามนั้นศาสดาคือผู้บัญญัติคำสอนศรัทธาสัมปทาเนี่ยพระองค์ชี้ไปที่องค์ตถาคตผู้เดียวความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าศรัทธาสัมปทาการมีศรัทธาสัมปทาเนี่ยคือเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและเชื่อคำสอนของตถาคตทุกอย่างมีพระสูตรหมดเลยเห็นไหมนั้นหลักการที่โยมจะเอามาพูดหรือมาถ่ายทอดเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปการพูดต้องมีหลักฐานอ้างอิงไม่ใช่พูดลอยๆหรืออ้างเอาอาจารย์เท่านั้นหลักมหาประเทศสี่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไปแล้วฟังมาต่อหน้าพระผู้มีพระภาคหรือฟังมาจากภิกขุผู้ภูสูตรหรือฟังมาจากภิกขุผู้ภูสูตรสงฆ์เนี่ยอาวาสใดอาวาสหนึ่งฟังมาจากภิกขุผู้เถระนะผู้ภูสูตรพระเจ้าบอกว่าอย่ารับรองอย่าคัดค้านจำให้ดีนะเขาพูดอะไรแล้วนำมาตรวจสอบในธรรมะและวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้ก็รับเอาไว้ถ้าเข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้ก็ให้ทิ้งคำเหล่านั้นไปเสียอย่างนี้มีเยอะแยะเลยที่พอเราเข้าไปศึกษาในคำพระศาสดาแล้วเนี่ยไม่ตรงกับที่เราใช้กันในปัจจุบันอย่างโยมเคยเรียนมาเนี่ยพระพุทธเจ้าเปรียบสัตว์โลกด้วยบัวกี่เหล่าโยมข้างหน้าบอก4เหล่าใช่ไหมบางก็มี3เหล่าพระศาสดาตรัสในพระสูตรเนี่ย3เหล่าใต้น้ำปริ่มน้ำและพ้นน้ำแต่เราไปงอก4เหล่าขึ้นมาใช่ไหมนี่งอกมาจากไหนที่มาที่ไปก็มีไปดูพระไตรปิฎกนะฉบับปีพศ 2500ยังไม่มีงอก
มีหลักฐานให้เขาดูไปพร้อมๆกันฉบับ 2,500 ยังไม่มีงอกนะบอกพระองค์เปรียบสัตว์โลกด้วยดอกบัวเฉยๆนี่ปีพศ 2,500 พระสูตรอยู่ในหน้านี้ลำดับข้อที่ 9 นี้อุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลปทุมในกอปทุมบุญทลิกในกอบุญทลิกที่เกิดแล้วในน้ำเจริญแล้วในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้เหล่าที่สองบางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำเหล่าที่สามบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำอันน้ำไม่ติดแล้ว3เหล่าแค่นั้นพอพระไตรปิฎกถูกปรับปรุงในปีพศ 2514ไปดู 2514ก็ยังไม่มี4เหล่าโผล่ขึ้นมายังเหมือนเดิมเนื้อหายังเหมือนเดิม 2514แล้วไปดูเนื้อด้วยเลื่อนไปให้ดูเนื้อนี่เห็นนะอุปมายังเหมือนเดิมนะจมน้ำเสมอน้ำแล้วพ้นน้ำไปดูปี 2521ที่ถูกปรับปรุงปี 2521ดูปีพศก่อนปีพศตรงนี้แล้วหัวข้อตรงกันให้ตรงกันขยับทีละอันหัวข้อที่9เห็นไหมแล้วก็ไปดูเนื้อหาไปดูเนื้อหานะจมน้ำเสมอน้ำพ้นน้ำไปดูฉบับปรับปรุงใหม่นะปีพศ 2525โผล่มาแล้ว4เหล่าทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัว4เหล่าหัวข้อเขียนเองแต่ไส้ในยังเป็น3เหล่านี่องค์ความรู้ทั้งนั้นนะที่โยมตรวจง่ายๆนะนี่ตรวจมาให้แล้วนำมาให้ดูนี่นะประสบการณ์มือสองโยมรู้สบายๆนี่นะไม่ต้องไปนั่งตรวจเองเนื้อหาข้างในยัง3เหล่าเหมือนเดิมแต่หัวข้อ4เหล่าขัดแย้งกันแล้วเห็นไหมเนื้อหาข้างในเหมือนเดิมคืออุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุมดอกบุญทลิกในกอบุญทลิกที่เกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำอันน้ำไม่ติดแล้วยัง3เหล่าเหมือนเดิมเนื้อหาเหมือนเดิมเป๊ะแต่ไปเขียนเองว่า4เหล่าใช่ไหมเห็นนะเรื่องง่ายๆแบบนี้โยมต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงบอกว่าทรงจำและก็ก๊อปปี้กันมาตลอดดังนั้นเรื่องพุทธวจนะเนี่ยย้อนกลับไปดูในสมัยรัชกาลที่1รัชกาลที่1ก็มีหลักฐานที่พูดเรื่องพุทธวจนะไม่ใช่เรื่องใหม่หลักฐานพงศาวดารในกรุงศรีอยุธยาในสมัยรัชกาลที่1จะมีการตรัสเรื่องพุทธวจนะเหลืออยู่แค่5ประเทศเท่านั้นพุทธวจนะนั้นยังประดิษฐานมั่นคงอยู่ในประเทศทั้ง5ประเทศของพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยามมลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทราชเขมราชคือกัมพุทรามาราชคือหงสาวดีพม่าคืออังวะผูกามไปดูหลักฐานบางคนอาจจะดูไม่ทันถอยไปนี่คือพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธนี่ถอยขึ้นข้างบนเนี่ยปีพศนี้นะสมัยและอันนี้คือหลักฐานในสมัยรัชกาลที่1ไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่4ก็พูดเรื่องพุทธวจนะเหมือนกันนี่เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่4อันนี้คือหนังสือไปดูหนังสือก่อนตัวหนังสือนะนี่หนังสือเล่มนี้นะปีพศอะไรพศที่มาที่ไป2475 2457นะ2457แปลเป็นไทยโดยใครนะเดี๋ยวขอดูให้จบก่อนพระราชนิพนธ์คาถาบาลีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4แปลเป็นไทยโดยสมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์สำนวนภาษาและตัวสะกดคงไว้ตามต้นฉบับเดิมปีพศ2457เกิดหรือยังเนาะดูว่าเนื้อหานี่พุทธวจนะเห็นไหมเราสะกดเหมือนในครั้งยุครัชกาลที่4เลยเพราะนั้นไปดูข้อมูลต่อไปข้อมูลในรัชกาลที่5ก็พูดเรื่องพุทธวจนะพระราชนิพนธ์ของท่านในหนังสือเล่มนี้นะหนังสือเล่มนี้ขยายหน่อยดูหนังสือขยายหนังสือนี่นะพระราชวิจารณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไปดูเนื้อในมีการพูดเรื่องพุทธวจนะที่ให้ดูหลักฐานตรงนี้เพื่อให้ทราบว่าพุทธวจนะไม่ใช่ของใหม่เป็นของเก่าดั้งเดิม พ
พิธีกรรมต่างๆต่างหากที่งอกขึ้นมาเนี่ยเป็นของใหม่นี้เก่ากว่านะถ้าโยมอยากจะรักษาคำศาสดารักษาพุทธวจนะเอาไว้หลักฐานในยุครัชกาลที่5มีอีกเรื่องพุทธวจนะเอาไปดูอีกเล่มหนึ่งเอกสารอ้างอิงตรงนี้นะอ่านหนังสือนี่พระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีไปมากับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิระยานวโรรสนะ23 ตุลาคม 2472นะพิมพ์ที่ลงพิมพ์อะไรนี่นะโสพลนี่อะไรเนี่ยพิมพ์อะไรเนี่ยนะมาจากหนังสือเล่มนี้พูดเรื่องพุทธวจนะในหน้าที่109นะและในหน้า102นะ2ตำแหน่งเห็นไหมนี่คือหลักฐานที่อยากให้โยมได้ทราบว่าสิ่งเหล่านี้มีที่มาที่ไปมาโดยตลอดไม่ใช่ของใหม่เรากำลังกลับไปหาของเก่านั่นเองว่าพระศาสดาเนี่ยทรงตรัสอย่างไรไว้ก็เลยยกตัวอย่างอยากจะเปรียบเทียบให้ว่าปัจจุบันเนี่ยโยมทำยังไงแล้วพระเจ้าทรงบอกยังไงไม่ได้มาเอาผิดเอาถูกอะไรหรอกแต่อยากจะให้โยมได้ทราบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะมันมีการผิดเพี้ยนไปนะในปัจจุบันนี้ทำอย่างไรแล้วการที่โยมจะเปลี่ยนกลับไปหาของเก่านั้นโยมจะได้ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจว่าเราทำผิดหรือเปล่าเรามีหลักฐานอะไรมีที่มาที่ไปไหมอย่างนี้และหลักฐานตรงนี้เป็นข้อมูลสาธารณะพระไตรปิฎกไปลานในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยถูกเก็บไว้ที่หอมนเทียนธรรมที่วัดพระแก้วปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ข้อมูลเหล่านี้ยังมีอยู่หมดที่นำมาโชว์ให้นี่คือใบลานอักษรขอมในสมัยรัชกาลที่1ทำเมื่อปี2331รัชกาลที่1นิมนต์ภิกขุมา200กว่ารูปมาประชุมกันที่วัดพระศรีสันเพชรคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษปัจจุบันมาทำอะไรมานั่งลอกพระไตรปิฎกใหม่เนื่องจากพระไตรปิฎกหมดถูกเผาในสมัยอยุธยาก็เลยไปยืมจากประเทศลาวกับลามันมาแล้วก็ลอกกันใช้เวลา5 เดือนงานนี้จึงเสร็จโยมเห็นคุณูปการของพระมหากษัตริย์ผู้นำประเทศในครั้งสมัยก่อนไหมอยากจะให้มีหลักฐานทางพุทธศาสนาที่ถูกต้องกับคนในประเทศของเราจะได้มีหลักฐานที่ถูกต้องในการที่จะสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอาริยประเพณีประเพณีของอาริยะไม่ใช่ประเพณีของปุถุชนปุถุชนประเพณีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆและเราจะไปทำอะไรกับประเพณีของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์พระศาสดาบอกให้ทำตามอริยประเพณีกัลยาณวัตรที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้คืออะไรอริยมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8ชื่อว่ากัลยาณวัตรวัดอันงดงามที่ถูกต้องที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้สัมมาสัมพุทธะเท่านั้นที่จะเป็นคนรู้มรรคมีองค์8อันนี้ในเรื่องหลักฐานโยมจะได้สบายใจว่าเรามีที่มาที่ไปอย่างวันนี้เนี่ยเราจะก็พยายามรวบรวมคำพระศาสดาออกมาเรามีทีมงานอาสาที่ช่วยกันทำพุทธวจนะปิฎกรวบรวมคำพระศาสดาใช้ความต่างกันของอักษรที่อักษรใหญ่กับเล็กอักษรใหญ่ตัวดำหนาเป็นคำของพระศาสดาคำที่แต่งใหม่เราก็ลดขนาดลงคำในพระไตรปิฎกเนี่ยมีประมาณ25 ล้านตัวอักษรเศษมีพุทธวจนะอยู่ประมาณ10 กว่าล้านตัวอักษรเท่ากับประมาณ20 กว่า%, 30% แค่นั้นดังนั้นในพระไตรปิฎกเวลาโยมเข้าไปอ่านเนี่ยจะเจอคำแต่งใหม่ซะมากกว่า 60-70% ดังนั้นโอกาสที่โยมจะเจอพุทธวจนะเนี่ยคือน้อยมากเราจึงพยายามรวบรวมคำพระศาสดาและเอาบาลีมาใส่ไว้ให้ด้วยด้านซ้ายบาลีด้านขวาภาษาไทยทุกหน้าเทียบเคียงกันหน้าต่อหน้าข้อต่อข้อมันเป็นสิ่งที่ทำยากมากนะโยมนะต้องใช้องค์ความรู้ต้องใช้ความเพียรวิริยะอุตสาหะในการทำและต้องใช้ใจทำคือใจที่มีศรัทธารักเคารพในพระศาสดางานนี้มันถึงออกมาได้โยมจ้างคนมาทำก็ทำไม่ได้หรอกมันทำจากศรัทธานะความมุ่งมั่นที่อยากจะรักษาคำพระศาสดาเอาไว้
บาลีนั้นใช้จากบาลีสยามรัฐในสมัยยุครัชกาลที่5ส่วนภาษาไทยนั้นใช้จากฉบับหลวงปี2514เดิมเนี่ยเราใช้ปี2525ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดแต่ก็กำลังปรับมาเป็นข้อมูลฉบับหลวงที่เก่าที่สุดคือปี2514ซึ่งเก่ากว่านั้นเนี่ยคือปี2500เพราะนั้นภิกขุโตโต้รูปที่3เนี่ยท่านเป็นหัวหน้าทีมในการที่จะนำทีมงานอาสาเนี่ยในการทำพุทธวจนะปิฎกตัวนี้แล้วก็เราก็ทำมานะเทียบเคียงกับภาษาต่างประเทศด้วยคือโรมันสคริปต์นะด้านซ้ายเป็นโรมันสคริปต์ด้านขวาเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยซ้ายคือบาลีขวาคือภาษาไทยดังนั้นพระไตรปิฎกทั่วโลกเชื่อมโยงกันได้หมดยกตัวอย่างให้ดูเวลาฉบับบาลีสยามรัฐขัดแย้งกันเราจะตรวจยังไงดูวิธีการตรวจโยมจะได้เข้าใจว่าเราทำงานอย่างประกอบด้วยเหตุผลไม่ใช่ทำอะไรไปมั่วๆพระสูตรขัดกันอย่างไรอายุนรกมีภิกขุเนี่ยถามพระผู้มีพระภาคว่านรกเนี่ยอายุนานกี่ปีพระศาสดาบอกโหนับปีไม่ไหวนานมากภิกขุก็ถามว่าพอจะอุปมาได้ไหมพระเจ้าบอกได้พระองค์ก็บอกว่าเกวียนเล่มหนึ่งเกวียนบรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลีบรรทุกเมล็ดงาเต็มหมดทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ดทำอย่างนี้ไปทุก100ปีจนกระทั่งเมล็ดงาหมดนี่คือ1ส่วนอัพพุทธนรกนรก10ชั้นอัพพุทธนรกชั้นที่ตื้นที่สุดปฐุมนรกลึกที่สุดชั้นที่2จะอายุยืนกว่าชั้นแรก20เท่าชั้นที่3ก็20เท่า20เท่าไล่ไปเรื่อยๆจนถึงปฐุมนรกปรากฏว่าพระไตรปิฎกเล่มที่15บอกหยิบเมล็ดงาออกทุก100ปีแต่เล่มที่24บอกว่าหยิบออกทุก100,000 ปีเห็นไหมถ้าโยมเป็นคนหยิบเมล็ดงาโยมจะหยิบกี่ปีแน่ใช่ไหมหยิบไม่ถูกใช่ไหมแสดงนี่คือลักษณะของความขัดแย้งกันในคำศาสดาซึ่งเราไม่เชื่อว่าเป็นไปได้จะต้องมีใครลอกผิดถูกต้องไหมเล่มที่25บอกว่าทุก100 ปี1,000 ปี100,000 ปีหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด3เล่มไม่ตรงกันเล่ม15บอก100 ปีเล่ม24บอก100,000 ปีเล่มที่25บอก100 ปี1,000 ปี100,000 ปีไปตรวจเราดึงเอาข้อมูลเฉพาะคีย์เวิร์ดตัวนี้ในพระไตรปิฎกฉบับจปลสอนสยามรศ112ฉบับสยามรัฐออกมาแล้วพระไตรปิฎกทั่วโลกที่เรามีฐานข้อมูลเราไปดูฉบับสยามรัฐเห็นไหมวัสสะสตัสสะอันนี้คือ100 ปีในเล่ม15อันนี้คือเล่ม15พระไตรปิฎกเล่ม15นะสังยุตตนิกายนะสยามรัฐบอก100 ปีถัดมาเอาดูระดับประเทศนะของขอมก็บอก100 ปีถัดมา Wisdom Publication นี่ของอเมริกาก็บอกว่า100 ปี every 100 year นะโรมันสคริปต์ของพม่าก็วัสสะสตัสสะ100 ปีโรมันสคริปต์ของวิปัสสนารีเสิร์ชก็บอก100 ปีเห็นนะไปดูเล่ม24เล่ม24อังคุตรนิกายไปดูสยามรัฐวัสสะสตะสหสัสสะ100,000 ปีเห็นนะ100,000 ปีไปดูของประเทศอื่นของขอมก็บอก100,000 ปีบาลีเทคของประเทศอังกฤษบอก100 ปี Wisdom Press บอก100 ปีโรมันสคริปต์ของพม่าบอก100 ปีโรมันสคริปต์วิปัสสนารีเสิร์ชบอก100 ปีเห็นไหมเราตั้งสันนิษฐานว่าต้องมีสักประเทศหนึ่งที่3เล่มนี้ต้องตรงกันเพราะคำพระเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้เริ่มเจอละไปดูเล่มที่3เล่ม25
เล่มที่15ขุททกนิกาย บาลีสยามรัฐของเรา100 ปีพันปีแสนปีนะ3 บรรทัดนี้คีย์เวิร์ดถัดไปของประเทศอื่นของขอมก็100 ปีพันปีแสนปีผิดเหมือนเราเหมือนกันบาลีเทคยังบอก100 ปีโรมันสคริปต์พม่าบอก100 ปีวัดสะสะตัดสะยัง100 ปีอยู่โรมันสคริปต์ของวิปัสสนารีเสิร์ชอินเดียวัดสะสะตัดสะ100 ปีเหมือนกันโรมันสคริปต์ของพม่ากับอินเดีย3 พระสูตรตรงกันเห็นนะแสดงว่าเรากะขอมลอกมาผิดนะเพราะคำพระเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้ถูกต้องไหมนี่คือวิธีตรวจสอบเวลาบาลีซึ่งเป็นจุดที่ผิดไม่ได้มีการผิดขึ้นมาจะต้องตรวจสอบกับบาลีทั่วโลกนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องทำเล่มนี้ไปเชื่อมกับโรมันสคริปต์นะของทั่วโลกตัวนี้ภาษาอังกฤษนี่นะให้เข้าใจเพื่อตรวจสอบในประเด็นที่มีข้อสงสัยอันนี้ทำเองนะทางทีมงานคณะงานธรรมะของเราเนี่ยได้ทำกันมีเงื่อนงำอีก1เงื่อนงำในพระสูตรนี้ลำดับชั้นของนรกตั้งแต่อภุทธนรกถึงปฐุมนรก10 ชั้นนี้ปรากฏว่าลำดับชั้นของนรกตรงกลางเนี่ยสลับกันนะสลับยังไงเราไปดูเล่มที่15ไปดูบาลีเลยบาลีเล่มที่15วันหลังไฮไลท์บาลีไว้ด้วยนะบาลีขึ้นอาตาตะนิรโยอาหาโหนิรโยตะก่อนหะบาลีสยามรัฐตะก่อนหะของขอมนะขอมก็ตะก่อนหะของ Wisdom Publication อเมริกาตะเฮลหาหะเฮลเห็นไหมตะก่อนหะนะถัดไปของพม่าตะโตนิรโยหะโหนิรโยวิปัสสนารีเสิร์ชตะโตนิรโยหะโหนิรโยตะก่อนหะแต่ไปดูเล่ม24นะ24จะกระโดดเป็นหะก่อนตะสลับกันเล่ม24ของสยามรัฐหะโหนิรโยตะโตนิรโยเห็นไหมสลับกันเล่มไหนถูกล่ะแล้วประเทศไหนลอกผิดประเทศเราหรือต่างประเทศนี่เห็นนะต้องมีการตรวจไงนั้นขอมก็สลับของบาลีเทคก็สลับนี่ Wisdom Press ก็สลับโรมันสคริปต์พม่ายังเหมือนเดิมตาโตนิรโยหะโหนิรโยของอินเดียยังเหมือนเดิมตาโตนิรโยหะโหนิรโยเห็นไหมอินเดียพม่ายังเหมือนกันแต่ของไทยสลับนี่เล่ม15กับเล่ม24นะในพระสูตรเดียวกันนี่แหละจะเหลือประเทศเดียวที่ไม่สลับไปดูเล่ม25เล่ม25เล่มที่3นะสยามรัฐหะโหนิรโยตะโตนิรโยเล่ม25เหมือนกับเล่ม24แต่ขัดกับเล่ม15นี่ของไทยของขอมก็เช่นเดียวกันของขอมก็สลับของฝรั่งหะก่อนตะเหมือนกันเห็นไหมสลับอีกเหมือนกันไปดูโรมันสคริปต์ของพม่ากับอินเดียอันนี้ของพม่านะตะโตนิรโยหะโหนิรโยพม่ายังตรงกันทั้ง3พระสูตรแต่อินเดียก็พลาดสลับอินเดียเมื่อกี้เนี่ยอายุนรกตรงหมด3พระสูตรแต่พอลำดับชั้นของนรกก็พลาดเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเราตรวจอย่างนี้เอาบาลีทั่วโลกมาตรวจดังนั้นความถูกต้องในการที่ทรงจำคำศาสดาทายทอดมารุ่นต่อรุ่นเนี่ยมันตรวจสอบได้มันเป็นเครื่องชี้วัดความถูกต้องที่ศาสดาทรงตรัสเลยว่าคำท่านเนี่ยขัดแย้งกันไม่ได้ต้องสอดรับนี่เป็นความสามารถของคนหนึ่งเดียวในโลกเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นอยากให้พวกเราได้ทราบความสามารถตรงนี้เพื่อจะได้รู้ว่ารู้ได้ยังไงว่าคำศาสดาคำนี้มักจะถูกถามคุณรู้ได้ยังไงว่านี่คำพระพุทธเจ้านี่ไงรู้ได้เพราะไม่มีใครในโลกทำคำแบบนี้ได้
พระพุทธเจ้ายืนยันนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะพูดคำแบบเนี้ยไว้ในหลายๆที่หลายบุคคลหลายโอกาสหลายการเวลาแต่จะตรงกันหมดเป๊ะสอดรับกันหมดไม่มีการขัดแย้งกันไม่มีสติหลงลืมนะอันนี้ก็ให้ดูวิธีในการตรวจสอบอันนี้เราตรวจสอบหลายเรื่องนะนี่ยกตัวอย่างให้เรื่องเดียวในข้อธรรมะอื่นๆอีกหลายเรื่องมีประเด็นอะไรอีกล่ะที่อยากให้พวกเราได้ทราบคือมาบอกวันนี้อยากให้พวกเราทราบในหลักการก่อนเพราะพวกเราจะได้มีความเชื่อมั่นแล้วก็บอกแหล่งองค์ความรู้ที่เราจะเข้าไปหาเพื่อเราจะได้ศึกษาและสืบค้นต่อแล้วก็นำไปถ่ายทอดที่สำคัญคือนำไปถ่ายทอดไม่อยากให้โยมถ่ายทอดผิดเพราะเวลาโยมถ่ายทอดผิดเนี่ยพระศาสดาบอกว่าผลคืออะไรนรกหนึ่งกับไปดูพระสูตรเวลาโยมแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธ์ว่าภาสิทธ์ไม่ได้ประพฤติมาว่าไม่ประพฤติมาทำกลับกันเนี่ยผลจะเกิดอย่างไรนะในพระสูตรนี้หนึ่งคือทำให้สงฆ์แตกแยกความแตกแยกของสงฆ์เนี่ยนะสังฆเพศเนี่ยพระสูตรนี้จะมี2พระสูตรคือวัตถุ10ประการกับวัตถุ18ประการนี่คือเหตุให้สงฆ์แตกแยกเพราะสงฆ์แตกแยกฆราวาสจะแตกแยกและผลของการทำให้แตกแยกคือนรกหนึ่งกับจากฉบับหลวงเล่ม24ข้อ35ภิกอุบาลีภิกขุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้แสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรมแสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่เป็นธรรมเนี่ยกลับกันเห็นไหมไม่ใช่วินัยก็บอกว่าเป็นวินัยเป็นวินัยก็บอกไม่ใช่วินัยสิ่งที่ตถาคตไม่ได้กล่าวไว้ไม่ได้บอกไว้ก็ไปบอกว่ากล่าวไว้ไอ้ที่กล่าวไว้ก็บอกไม่ได้กล่าวไว้ที่ไม่เคยประพฤติมาก็บอกเคยประพฤติมาเคยประพฤติมาบอกตถาคตไม่เคยประพฤติอย่างรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่เคยประพฤติพระองค์บอกเลยพระองค์ไม่เคยประพฤติในสัมปันนศีลา13พระสูตรไม่ใช่ตรัสครั้งเดียว13ครั้ง13บุคคล13สถานที่แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าบัญญัติบัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติผลคืออะไรภิกขุเหล่านั้นย่อมทอดทิ้งกันแยกจากกันทำสังฆกรรมแยกกันสวดปฏิโมกข์แยกจากกันด้วยวัตถุ10ประการนี้อุบาลีสงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แหละเห็นไหมนี่คือเหตุให้สงฆ์แตกกันอาตมาจึงไม่อยากให้โยมแสดงสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติหรือไม่ได้บัญญัติว่าบัญญัติอยากให้โยมแสดงตรงๆเพราะพระองค์เคยตรัสไว้แล้วไปดูเรื่องวัตถุ18ประการวัตถุ18ประการเนี่ยตรัสเหมือนกันวัตถุ18ประการก่อนนี้ไม่เป็นไรหาไม่เจอไม่เป็นไรไปดูผลละกันไปดูผลว่าเวลาโยมทำเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยอานิสงส์ผลกรรมคืออะไรนะบุคคลผู้ทำลายสงฆ์ให้แตกกันยินดีแล้วในการแตกตั้งอยู่ในอาธรรมเป็นผู้เข้าถึงอบายเข้าถึงนรกตั้งอยู่ในนรกนั้นตลอดกับหนึ่งย่อมพลาดจากธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะย่อมเสวยกรรมอยู่ในนรกตลอดกับหนึ่งเพราะทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันให้แตกกันดังนั้นการที่เราแสดงตรงกันข้ามกับพระผู้มีพระภาคมันจะได้รับผลลัพธ์อย่างนี้ในขณะเดียวกันถ้าเราแสดงสิ่งที่ตรงไปตรงมาผลลัพธ์คืออะไรไปดูผลลัพธ์ของคนที่แสดงตรงไปตรงมาอานนท์บุคคลผู้สมานสงฆ์ที่แตกกันแล้วให้พร้อมเพรียงกันนะจะบันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดกับหนึ่งความพร้อมเพรียงแห่งสงฆ์เป็นเหตุให้เกิดความสุขบุคคลผู้อนุเคราะห์สงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันแล้วยินดีในความพร้อมเพรียงกันตั้งอยู่ในธรรมะย่อมไม่พลาดจากธรรมะเป็นแดนเกษมจากโยคะย่อมบันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดกับหนึ่งเพราะสมานสงฆ์ให้พร้อมเพรียงกันตรัสไว้ทั้ง2มุมทั้งทำให้แตกแล้วก็ทำให้สามัคคีไปดูสังฆสามัคคีนะตรัสเหมือนกันเพียงแต่สลับกันแค่นั้นเองสงฆ์สามัคคีไปดูท่อนกลางเอาประเด็นสำคัญเลยท่อนกลางแสดงสิ่งแสดงด้วยแสดงใหญ่ๆไปเอาย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตไม่ได้กล่าวไว้ก็บอกว่ากล่าวไม่เคยประพฤติก็บอกไม่เคยประพฤติเคยประพฤติก็บอกว่าเคยประพฤติไม่ได้บัญญัติก็บอกไม่ได้บัญญัติบัญญัติก็บอกบัญญัติทำตรงๆเข้าใจไหมนี่คือความสำคัญที่อยากให้โยมได้ทำตรงไปตรงมาอย่างเนี้ยนะที่มาแสดงวันเนี้ย
ก็เพื่อแสดงหลักฐานตรงนี้แล้วอยากให้โยมมีข้อมูลอยู่ในมือทำเป็นแอปพลิเคชันให้บรรจุพระไตรปิฎกทุกสำนักเพื่อเทียบเคียงทั้งภาษาไทยภาษาบาลีให้ครบถ้วนเรียบร้อยและเราก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ถ่ายทอดให้กับเยาวชนของเราต่อไปเข้าใจไหมเนี่ยแค่นี้เองที่ต้องการนะแล้วก็เผื่อเรามีคำถามอะไรมีข้อสงสัยอะไรก็จะได้ซักถามกันนะอย่างนี้พอเข้าใจเนาะเดี๋ยวไปใส่วัตถุ18ประการให้ด้วยนะเวลาสืบค้นน่าจะโหลดตัวใหม่ไปตัวใหม่เนี่ยบรรจุละมีใครซักถามอะไรไหมเอ่ยนะเดี๋ยวจะได้ไปพักผ่อนกันนะมีไหมนมัสการก็พอดีว่ามีลูกชายครับด้วยความที่ว่าในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเราก็กังวลว่าธรรมะเนี่ยจะห่างนักเรียนห่างลูกระยะห่างมันจะเลื่อนห่างไปเรื่อยๆก็เลยสงสัยว่าเราจะมีวิธียังไงที่จะเชิญชวนเด็กๆยุคใหม่เนี่ยครับให้มาสนใจธรรมะเช่นตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยทุกๆวันศุกร์ผมก็จะได้มีโอกาสได้สวดมนต์ในสิ้นสุดสัปดาห์แต่ปัจจุบันเนี่ยหาโอกาสแบบนั้นค่อนข้างยากแล้วก็เวลาที่เราจะเดินเข้าไปในวัดเราก็แคลงใจว่าการที่เราเข้าไปในวัดเนี่ยจะได้ข้อมูลถูกหรือผิดได้ข้อมูลถูกหรือผิดแล้วก็จะได้อย่างที่ถูกต้องหรือเปล่าว่าการที่พาเขาเข้าไปแล้วไปซึมซับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องใช่เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยไปในอีกทางหนึ่งที่แปลกแยกไปใช่ใช่พอมาเป็นธรรมะที่ค่อนข้างลึกผมก็เลยมองว่ามันจะมีวิธีไหนไหมที่ทำให้สามารถสื่อในยุคใหม่ได้เพราะว่าปัจจุบันนี้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็สิ่งหลอกล่อในทางกิเลสก็จะค่อนข้างเยอะโอเคเข้าใจละเดี๋ยวจะสรุปของโยมสั้นๆวิธีในการสื่อง่ายๆตอนนี้เราทำเป็นแอปพลิเคชันไว้ให้ละมีเว็บไซต์มีแอปพลิเคชันโยมให้นักเรียนเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันตัวเนี้ยให้เขาได้ทดลองทำได้ศึกษาเพราะเรามีโปรแกรมในการเสิร์ชข้อมูลอยากจะรู้อะไรสงสัยอะไรเช่นว่ากรวดน้ำมีไหมพิธีมงคลเหล่านี้มีไหมโยมก็เสิร์ชหาวันเนี้ยทุกคนเนี่ยเข้าถึงข้อมูล 2,000 กว่าปีได้เข้าถึงข้อมูลจริงได้แล้วโยมต้องสอนวิธีแยกแยะข้อมูลดังนั้นอันดับแรกเราต้องทำตัวเองให้เก่งก่อนเราต้องใช้โปรแกรมนี้ให้เป็นทำโปรแกรมนี้ให้คล่องจากนั้นก็ไปสอนนักเรียนศึกษาแป๊บเดียวไม่ได้ยากอะไรประวัติในการสืบค้นวิธีในการสืบค้นเราใส่คีย์เวิร์ดไปทดลองใส่คีย์เวิร์ดไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยมันก็จะออกมาปัจจุบันที่ยากก็คือจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาศึกษาไม่เป็นไรตอนแรกเนี่ยเราให้เขาทำก่อนเรามีเวลาในการเข้าแถวรวมทั้งโรงเรียนหรือว่าแต่ละห้องเนี่ยเราให้ข้อมูลเขาเช่นใช้เวลาแค่ไม่เกิน5 นาทีสวดปฏิจจสมุปบาท 3-4 นาทีก็จบแล้วใช่ไหมบทที่ศาสดาทรงสวดด้วยพระองค์เองให้นักเรียนทำสมาธิวันละ 2-3 นาทีเพราะศาสดาขอแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอแค่เวลาลัดนิ้วมือเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพ่งลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าเห็นไหมเราทำ3 นาทีเกินลัดนิ้วมือแล้วเห็นไหมอาตมาถึงบอกเราต้องเสพครบตรงนี้มากๆแล้วเราถึงจะรู้เทคนิคพระพุทธเจ้าบอกเลยถ้าเธอยังไม่เสพครบตรงนี้แล้วเธอจะไปชวนให้คนอื่นเสพครบมันยังไม่ได้เราต้องทำตัวเราเองก่อนดังนั้นโยมต้องคล่องแคล่วในพุทธวจนะก่อนรู้ประโยชน์เห็นคุณค่าแล้วก็สามารถชี้ได้อย่างอาตมาเนี่ยโยมจะถามอะไรมาเนี่ยอาตมายกพระสูตรมาให้โยมได้หมดใช่ไหมโยมก็ต้องคล่องอย่างนี้เด็กถามมาปุ๊บโยมยกพระสูตรเลยพระสูตรนี้พระสูตรนี้พระสูตรนี้โยมจะถามเรื่องอะไรล่ะจะมีคำพระเจ้ารองรับหมดทุกเรื่องเลยพระพุทธเจ้าเนี่ย
ตอบคำถามคนทั้งโลกไว้หมดแล้วรู้แล้วว่าคนทั้งโลกเนี่ยคิดไม่เกิน62แบบบัญญัติทิฏฐิ62มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยคิดไม่เกินนี้และมีคำตอบไว้หมดเลยและเหตุปัจจัยของการเกิดทิฏฐิแบบนี้เป็นอย่างไรพระเจ้าบอกหมดเลยดังนั้นอันดับแรกเนี่ยตัวเราต้องเข้าไปศึกษาก่อนใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆเนี่ยถ้าเข้าคอร์สกันจริงๆเนี่ยวันเดียวรู้เรื่องพอเราเป็นแล้วเราก็สั่งสมประสบการณ์ทำให้คล่องจากนั้นเนี่ยก็ถ่ายทอดให้เด็กๆต่อไปนะเราก็จะผลิตเป็นโรงเรียนผลิตอริยบุคคลใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยคนจะมีปัญญาทำยังไงบอกต้องละนิวรณ์5ละนิวรณ์5ทำยังไงโยมอยู่กับลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติเห็นนะดังนั้นถ้าเราเจริญอานาปานสติเนี่ยเด็กจะมีปัญญานักเรียนจะเรียนดีขึ้นแบบยกชั้นเลยนักเรียนไม่ดีเนี่ยไม่ใช่มันสมองไม่ดีนะจิตมันฟุ้งซ่านและจิตฟุ้งซ่านเนี่ยโยมเคยฝึกให้เขาหยุดฟุ้งไหมไม่เคยเมื่อไม่เคยเขาก็ฟุ้งซ่านอยู่อย่างนั้นหยุดฟุ้งไม่เป็นสมาธิไม่เกิดโยมสอนไปเถอะมันไม่เข้าเพราะจิตเข้าไปคิดเรื่องอื่นแต่จิตเขาไม่คิดเรื่องอื่นได้ยังไงเพราะเขาไม่เคยฝึกพอจะให้เด็กทำสมาธิกลัวเสียเวลาแต่ไม่สร้างธรรมอันเป็นเหตุดังนั้นโยมต้องกลับมาสร้างธรรมอันเป็นเหตุคือทำจิตให้เขามีสมาธิก่อนด้วยการฝึกสมาธิให้เขาเมื่อเขามีสมาธิโยมจะป้อนอะไรไปเนี่ยมันเข้าหมดแต่ถ้าจิตเขายังฟุ้งเนี่ยโยมป้อนอะไรไปมันไม่เข้าปัญหานี้นั้นผู้เจ้าเนี่ยบอกวิธีในการสังเกตคนด้วยนะเวลาประชุมกันเนี่ยคนที่ไม่ตั้งใจฟังเนี่ยผู้เจ้าบอกเนี่ยอุปนิสัยไม่มีให้สังเกตแต่ถ้าคนตั้งใจฟังแสดงว่ามีอุปนิสัยกับอนุสัยเนี่ยต่างกันอนุสัยคือการสั่งสมในทางที่ไม่ดีอุปนิสัยคือการสั่งสมในทางดีเนี่ยบอกวิธีสังเกตคนอะไรให้หมดเลยทุกอย่างทุกเรื่องดังนั้นองค์ความรู้เหล่านี้อาตมาอยากให้พวกโยมมีไงแล้วอย่างอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสสอนมากที่สุดเลยแต่เราเนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อนกันพอสมควรทุกขศาสตร์อริยสัจ4ข้อแรกเราก็ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอย่างทุกขศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่ความทุกข์นะอะไรก็ตามที่แตกสลายได้เนี่ยเป็นทุกข์หมดเลยขันธ์5เนี่ยเป็นทุกข์และอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากการเกิดกระดาษนี้เกิดมาใช่ไหมมีการเกิดเมื่อเกิดแล้วเสื่อมไหมต้องเสื่อมพอเสื่อมแล้วเสื่อมเรื่อยๆไหมไม่หยุดเสื่อมเรื่อยๆถูกต้องไหมเสื่อมเรื่อยๆที่สุดดับไหมดับหมดใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่มีการเกิดเสื่อมและดับเนี่ยพระเจ้าเรียกมันว่าอนัตตาเข้าใจไหมเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยโยมต้องเข้าใจให้ดีโยมกลับไปดูใน YouTube คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปก็ได้สอนให้เด็กเรียนรู้สื่อธรรมะตรงนี้คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปเนี่ยข้อมูลใน YouTube เกี่ยวกับพุทธวจนะจะขึ้นมามากมายอาตมาเชื่อมโยงพระสูตรต่างๆเนี่ยให้ได้เกิดความเข้าใจได้ง่ายได้กระชับสั้นรวดเร็วเพราะว่าข้อมูลเนี่ยโยมมันกระจายอยู่ในอย่างเนี้ย30-40 เล่มอ่ะใช่ไหมโยมจะหาลำบากแต่วันนี้เรารวบรวมมาให้อานาปาทั้งชีวิตของพระเจ้าตรัสไว้แค่นี้โสดาบันทั้งหมดเนี่ย50 กว่านัยยะเนี่ยตรวจด้วยตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเลยถ้าเธอมีคุณธรรมเหล่านี้เธอตรวจสอบตนและตนนั่นเลยว่าเป็นโสดาบันแล้ว50 กว่านัยยะแค่นี้เองรวบรวมไว้ให้หมดในทุกๆแง่มุมให้ทานแล้วเป็นอริยะแก้กรรมยังไงมรรคมีองค์8สิ่งเหล่านี้โยมต้องให้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาก็ได้ให้กับเด็กๆใช่ไหมแล้วก็ตรวจสอบองค์ความรู้ของเขาอย่างเงี้ยเรามีวิธีอีกต้องเยอะและการให้เขาได้ฟังพระเจ้าบอกคนเนี่ยต้องผ่านการฟังเนืองๆพอฟังเนืองๆปุ๊บจะคล่องปากแล้วจะขึ้นใจแล้วจะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเขาจะเข้าใจเราอยากให้เขาเข้าใจต้องสร้างธรรมมันเป็นเหตุก่อนเหตุคือให้เขาฟังบ่อยไหมต้องบ่อยๆเนืองๆฟังเรื่อยๆไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ฟังเป็นประจำสม่ำเสมอจะเริ่มจำได้บทซ้ำๆพอเริ่มจำได้คล่องปากขึ้นใจเปลี่ยนบทค่อยๆเปลี่ยนบทเราจะต้องมีเทคนิคสิ่งเหล่านี้เกิดจากตัวเราเองที่เราเริ่มฝึกพอเราฝึกเรารู้นี่เหตุปัจจัยมันคืออะไรเราก็จะนำมาปรับมาแก้ไข
ได้นะพอเข้าใจเนาะแสดงว่าธรรมะต้องเริ่มต้นจากผู้ใหญ่ในบ้านก่อนถูกต้องล้อมให้กับลูกๆถูกต้องเลยทำสมาธิสวดมนต์ใช่ครับก่อนนอนอย่างน้อยใช่ใช่ค่อยๆให้เขาซึมซับบรรยากาศถูกต้องแล้วถึงจะพอเขาเปิดรับเสร็จแล้วก็ค่อยป้อนธรรมะให้ถูกต้องเริ่มจากผู้ใหญ่ใช่ขอเวลาก็แค่สั้นๆแค่นั้น 2-3 นาทีนะมีประเด็นอื่นอีกไหมเชิญอยากจะถามว่าคนที่เป็นเครียดแล้วก็มีภาวะจิตซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะจะมีทำบทไหนที่จะทำให้เขาได้ช่วยบรรเทาอาการเขาได้อะค่ะเครียดและภาวะจิตซึมเศร้าใช่ไหมใช่ค่ะอันดับแรกโยมลองให้เขาท่องปฏิจจสมุปบาทไปก่อนบทนี้แก้ได้หลายเรื่องมาแล้วเวลาจิตหดหู่หรือจิตซึมเศร้าเนี่ยนะพระศาสดาให้ใช้ธรรมวิจยะใคร่ควรสอดส่องธรรมบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำสมาธิมีพระสูตรรองรับไว้นะแต่ถ้าจิตฟุ้งซ่านอย่าใช้ธรรมวิจยะให้ไปทำสมาธินี่กลับกันแต่สติแก้ได้ทุกเรื่องเจริญอานาปานสติแก้ได้หมดดับบาปอกุศลทุกอย่างได้เห็นนะสิ่งเหล่านี้ถ้าโยมอ่านพระสูตรนะมีคำตอบหมดเลยนะตรงกลางเมื่อกี้เห็นบอกจะถามอะไรข้างหน้าก่อนก็ได้กราบนมัสการพระคุณท่านข้าพเจ้าเป็นผู้มีความรู้น้อยแต่ก็พยายามหมั่นศึกษาธรรมะมีบางหัวข้อที่ข้าพเจ้ายังไม่ทราบซึ้งเท่าไหร่แล้วก็ได้โอกาสอันดีนี้ขอกราบเรียนถามพระคุณท่านด้วยความเคารพอย่างสูงข้อแรกคือในสมัยพระพุทธกาลพระพุทธเจ้าและพระสาวกของพระองค์ท่านเคยได้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นหรือไม่พระเจ้าค่ะเอาข้อแรกก่อนนะเรื่องสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเนี่ยพระศาสดามิได้ทรงบัญญัติเอาไว้นะข้อวัดนี้ไม่ได้มีบัญญัติวงรอบ24ชั่วโมงต่อ1วันเนี่ยศาสดาทรงบัญญัติไว้แล้วทำอย่างไรพระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของชาครยานุโยคว่าภิกขุเนี่ยหลังฉันแล้วให้เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรียาม2ให้นอนยาม3ให้ตื่นมาแล้วชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากอวละนิยธรรมแล้วเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิก็มาจนทั้งเช้าเลยนี่ชน1วงรอบพอดีทั้งวันเช้าก็ทำข้อวัดออกบิณฑบาตขบฉันหลังฉันก็เข้าวงรอบเดิมเห็นนะในชาครยานุโยคนี่ตัวนี้มีไหมบอกตื่นมาแล้วให้เธอทำวัดสวดมนต์อะไรไม่มีเห็นนะพยัญชนะของพระองค์ผิดไม่ได้ตรงง่ายๆใช่ไหมขอกราบขอบพระคุณค่ะแล้วทีนี้ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ได้เสด็จปรินิพพานแล้วก็ยังคงเหลือพระอานนท์พระอานนท์นี้ได้ทราบว่าพระองค์ท่านยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านก็ได้รวบรวมพระไตรปิฎกแล้วก็มีการทำบทสวดมนต์ขึ้นมาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ระลึกถึงพระคุณท่านระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระคุณของพระธรรมและระลึกถึงคุณของพระสงฆ์อยากทราบว่าบทสวดมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาไหมคะคืออย่างนี้โยมนะคำว่าสวดมนต์เนี่ย
เรามาพูดกันเองเนาะคำพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสัจฉายะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสัจฉายะการสัจฉายะเนี่ยเป็นหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติคือการใช้ปากพูดคำพระพุทธเจ้าออกมาส่วนสิ่งที่โยมสงสัยเนี่ยมันต้องถามว่าสิ่งที่โยมสวดเนี่ยคืออะไรถูกต้องไหมมันต้องแยกนะว่าหลักการคือการสวดสาธยายเนี่ยหลุดพ้นได้ไหมหลักการเนี่ยตรัสไว้ในพระสูตรหนทางแห่งการหลุดพ้น5ประการหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการสัจฉายะซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นการสัจฉายะนั้นจะเป็นไปเพื่อการหลุดพ้นแต่สัจฉายะคำของใครเนื้อหาของใครนี่คือสำคัญเนื้อหานั้นก็ต้องไปดูในพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดนักกวีแต่งขึ้นใหม่โยมเคยได้ยินได้ฟังไหมเอ่ยในพระสูตรเรื่องกลองศึกพระสูตรนี้จะบ่งบอกเรื่องความสำคัญของคำศาสดาตรัสไว้2 นัยยะให้ศึกษาคำศาสดานี่นัยยะหนึ่งแล้วบอกว่าถ้าไม่ศึกษาคำศาสดานั้นคำศาสดาจะอันตรธานโดยพระองค์บอกว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจักมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคตสุตตันตะเหล่าใดเนี่ยที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอจักฟังด้วยดีจักเงี่ยหูฟังจักตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นนะคำแต่งใหม่คำสาวกเนี่ยในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะมีคนชอบเข้าไปศึกษาเล่าเรียนส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเขาจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนจะตรัสกลับกันเลยคนในยุคเนี่ยในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยเห็นนะจะไม่สนใจคำที่พระเจ้าทรงตรัสไว้แต่จะไปสนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่เปรียบเหมือนอะไรกลองศึกของกษัตริย์ทัสสาลหะชื่ออานากะนั้นมีอยู่กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิกษัตริย์ทัสสาลหะก็จะหาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกนั้นเมื่อทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้นเห็นไหมนี่แหละเป็นเหตุแห่งความอันตรธานเห็นนะคำตถาคตจะสูญไปด้วยอาการอย่างนี้พระองค์ก็สรุปไว้ตรงท้ายภิกขุทั้งหลายความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้เห็นนะเพราะเราไปสนใจคำแต่งใหม่ไงใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่านะโยมถ้าโยมศรัทธาคำแต่งใหม่โยมก็ศรัทธาไปใครศรัทธาพระเจ้าก็มาสวดคำพระพุทธเจ้าใครศรัทธาคำแต่งใหม่ก็ไปสวดคำแต่งใหม่แต่การสวดคำแต่งใหม่จะทำให้คำตถาคตอันตรธานสูญหายไปก็แล้วแต่ว่าโยมจะรักพระพุทธเจ้ามากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมถ้าเรารักมากเราก็สวดคำพระพุทธเจ้าใช่ไหม แล้วอีกข้อหนึ่งนะคะก็ยังสงสัยอยู่ว่าการได้เป็นโสดาบันดูที่ไหนคะดูที่ไหนเหรอคนที่เป็นโสดาบันเนี่ย เราดูกันที่ไหนดูในข้อปฏิบัติหรือว่าดูจากความรู้เขาเหมือนปริญญาเอกปริญญาโทอะไรพวกนี้ไม่มีใบปริญญาบัตรนะก็อยากทราบนะคะนี่ถ้าโยมได้อ่านหนังสือที่รวบรวมคุณธรรมโสดาบันไว้ให้ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ย50 กว่านัยยะโยมอ่านมากพอโยมจะเข้าใจเลยมีหลายนัยยะเช่นว่านัยยะหนึ่งนะมั่นคงในพระพุทธ
พระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวและมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้าโยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลห้าบริบูรณ์เนี่ยโยมเป็นโสดาบันละพระพุทธเจ้าให้พยากรณ์ตนเองพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วตรัสไว้ในเรื่องแว่นส่องธรรมเพราะนั้นคุณธรรมอย่างนี้มีในตนไหมถ้ามีพยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันไม่มีใครพยากรณ์ใครได้เพราะพระเจ้าไม่ให้ใครพยากรณ์ใครอย่าประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลแต่ตัวโยมเองเนี่ยพยากรณ์ได้ด้วยองค์ธรรมของพระศาสนาที่ทรงตรัสเอาไว้ทีนี้ปัญหามันคือความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันลึกซึ้งโยมบอกว่าโยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่วันนี้ยังไหว้เทพอันนี้มีพระพรหมพระภูมิศาลเจ้าแม่เจ้าพ่ออะไรต่ออะไรเต็มเลยอันนี้ไม่เรียกว่ามั่นคงนะมั่นคงของพระเจ้าเนี่ยคือตถาคเตเอกันตคโตอภิปัสสันโนเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีการปันใจปันศรัทธาให้คนอื่นไม่มีโสดาบันจะเป็นอย่างนี้มั่นคงเป๊ะอันเนี้ยมันตรวจสอบใครไม่ได้หรอกใช่ไหมศีลบกพร่องโยมก็ตรวจตัวเองได้แต่ไปตรวจคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมใช่เวลาโยมเดินผ่านพระพรหมพระภูมิแล้วเสียวไม่ยอมไปไหว้อย่างเงี้ยก็ตรวจใครไม่ได้แต่ตัวเองจะรู้ใช่ไหมว่าเราเสียวเปล่านะใช่ไหมนั่นคือเราหวั่นไหวคนที่ยังปันศรัทธาและปันความรักไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นเนี่ยพระเจ้าบอกว่าพวกเนี้ยแค่รักตถาคตพอประมาณพระพุทธเจ้าก็เป็นช้อยหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเหมือนกันแต่ไม่หนึ่งเดียวเพราะนั้นความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยคือเริ่มเข้าเป็นโสดาบันละความเห็นอย่างอื่นมีอะไรอีกความเห็นเรื่องกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลถ้าโยมไปอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นโน้นนี้คิดว่าเขาจะบันดาลให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างนี้นะหายจากป่วยหายจากโรคนั่นโน่นนี่เนี่ยโยมกำลังเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรมว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลอยู่โสดาบันต้องละได้เห็นไหมดังนั้นถ้าโยมมั่นใจจริงๆเนี่ยไม่มีเหตุปัจจัยในการพ้นจากกรรมสิ้นกรรมคือมรรคมีองค์8อย่างเดียวเส้นทางนี้โยมชัดเจนเนี่ยโสดาบันละใช่ไหมเนี่ยพอเข้าใจไหมมีอีกหลายนัยยะเลยนะขอกราบขอบพระคุณท่านกราบนมัสการท่านพระอาจารย์และท่านทุกท่านมีความสงสัยอยู่ว่ามีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยะในศีลห้านี้เราไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรไม่ผิดแล้วแต่ว่าเราจะมีส่วนในการค้าขายอยู่ในการค้าขายเนี่ยพระองค์จัดเป็นอาชีพที่ไม่สมควรเป็นมิจฉาอาชีวะค้าน้ำเมาค้ายาพิษค้าเครื่องประหารค้าสัตว์มาเป็นอาหารค้ามนุษย์อย่างเงี้ยพระองค์บอกว่าไม่ควรทำเรื่องศีลก็คือศีลคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาตัวเองค้าก็เป็นหนึ่งในมิจฉาอาชีวะที่พระเจ้าทรงให้หลีกซะนะว่าคนที่นั่งอยู่นะครับคือเป็นคนในพื้นที่นั้นของประเทศเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับบังคับแกขอร้องมาเขาจะเนื่องจากว่าเขาผ่านราตรีมายาวนานควรจะทำตัวอย่างไรควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับเพื่อที่จะไม่เข้าสู่อบายอบายภูมิเท่ากับเศรษฐีในมหาปฐพีก็รักทุกคนก็ไม่อยากให้สามารถที่จะพ้นจากวัฏสงสารได้ขอเมตตาให้อาจารย์ได้ดูแลแนะนำวิธีง่ายๆนะโยมจำไว้อย่างเดียวคิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจไว้อานาปานสตินะพระองค์บอกเนี่ยอานาปานสติเนี่ยคือกายคตาสติคือตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตคืออริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลคือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดดังนั้นการเจริญอานาปานสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะพระองค์ตรัสอานิสงส์ไว้เยอะมากและเป็นมรรควิธีเดียวที่พระองค์เนี่ยมอบชื่อพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีนี้เลย
คือเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตซึ่งพระองค์ไม่ได้มอบไว้กับอันอื่นและตัวนี้ยังเชื่อมไปสู่สติปัฏฐานสี่เพราะสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติดังนั้นสติปัฏฐานสี่กับอานาปานสติอันเดียวกันและพระองค์ยังตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้อานาปานสติก็คือกายคตาสติและสำคัญคือกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมตราบใดถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายตราบนั้นโยมจะไม่ลืมอมตะโยมจะได้อมตะนั่นเองพระศาสดาทรงยืนยันกายคตาสติเนี่ยไว้ด้วยบทพยัญชนะเป็นอันมากเลยว่าชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะอันนี้ก็อันหนึ่งเห็นนะกายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้วถ้าหลงลืมกายคตาสติก็คือหลงลืมอมตะถ้าไม่หลงลืมกายคตาสติก็ไม่หลงลืมอมตะเนี่ยตรัสบอกแง่มุมของอมตะเนี่ยไว้เป็นอำนาจด้วยกายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายให้ได้หลักการแค่นี้เพราะว่าที่ตั้งของจิตเนี่ยมันวนไปในสี่ธาตุวนไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวนไปวนมาอย่างนี้เอามันมาตั้งไว้ที่เดียวเอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งไว้ในกายแล้วจะเห็นสัจจะความจริงคือการเกิดขึ้นและการดับไปว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรามีการเกิดการดับรูปก็ไม่ใช่เวทนาก็เกิดดับสัญญาเกิดดับสังขารเกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมดสิ่งที่เกิดดับเป็นอนัตตาเหมือนกับเนี่ยกระดาษเนี่ยพระองค์ถามว่ารูปเที่ยงไหมไม่เที่ยงพระเจ้าข้าคือแปรเปลี่ยนเสื่อมได้สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราแต่ควรเห็นว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเราณเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราการเห็นอนัตตาจะต้องเข้ามาสู่องค์ความรู้สามตัวนี้คือเนตังมะมะเนโสมัสสมิณเมโสอัตตาสามอันนี้เป็นองค์ความรู้สูงสุดที่พระเจ้าตรัสเรียงลำดับไว้ตั้งแต่เกิดเสื่อมเรื่อยๆดับอนัตตาแล้วเนตังมะมะเนโสมัสสมิณเมโสอัตตาเป็นการถอนอหังการมะมังการความถือว่าตัวเราของเราหรือเรียกว่าเป็นการถอนซึ่งมานานุสัยอนุสัยคือมานะเป็นสังโยชน์เบื้องสูงอานาปานสตินั้นพระผู้มีพระภาคบอกดับอกุศลได้ทุกเรื่องจนถึงนิพพานได้เลยทำอย่างเดียวถึงนิพพานได้เลยอย่างในหน้าปกเนี่ยก็เอาพระสูตรอานาปานสติที่เปรียบเหมือนฝนที่ชำระฝุ่นเปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปตามควรแก่ฐานะเพราะนั้นอกุศลที่มันฟุ้งขึ้นเนี่ยโยมจะดับได้ด้วยการเอาจิตอยู่กับลมหายใจจิตอยู่กับกายนั่นเองพอจิตอยู่กับกายเนี่ยการนึกคิดจะดับไปให้ทราบว่าทุกครั้งที่เรานึกคิดเนี่ยพบใหม่เกิดแล้วพระศาสดาตรัสว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเวลาโยมคิดเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้วเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วคือเติบโตแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีบาลีใช้คำว่าปุณพภวาพินิพพติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วดังนั้นภพใหม่ไม่ใช่แค่กายนี้พังแล้วได้กายใหม่มันคือการที่วิญญาณไปตั้งในอารมณ์อารมณ์คืออะไรรูปเป็นอารมณ์อารมเนอารมณะเวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าวิญญาณเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้
วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้สัญญาสังขารเช่นเดียวกันสี่ธาตุนี้จึงเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณรู้ได้แค่สี่ธาตุนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของโสดาบันโสดาบันจะรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้นั่นคือใครดูจิตของตนเองจนเห็นว่าจิตตัวเราเนี่ยวนอยู่รู้เรื่องสี่ธาตุเนี่ยคนนั้นโสดาบันละเห็นไหมดังนั้นเวลาโยมนั่งสมาธิเนี่ยโยมดูสิจิตมันไปไหนไปไหนถ้ามันไม่อยู่ในกายมันก็หลุดไปคิดมีกี่แบบมีอดีตมีอนาคตแล้วก็ไปเวทนาสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเห็นนะมันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้สี่ธาตุนี้จึงถูกเรียกว่าวิญญาณถีติดังนั้นเวลานั่งสมาธิต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับนี้ว่าจิตทำงานยังไงจิตเกิดไหมดับไหมนั้นถ้าจิตเกิดดับจิตเป็นอนัตตาจิตมโนวิญญาณอันเดียวกันพระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนอย่างนี้แสงกับฉากพระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกเมื่อแสงแดดส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้วแสงแดดจะปรากฏที่ไหนสาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะแสงจะไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะแสงไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะแสงย่อมไม่ปรากฏฉันใดก็ฉันนั้นวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณดังนั้นการปรากฏของวิญญาณเนี่ยก็เพราะนามรูปคืออย่างนี้อาตมาจะสรุปให้สั้นๆเดี๋ยวโยมไปเก็บรายละเอียดเองพระองค์จะเปรียบจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างนี้เหมือนลำแสงเนี่ยพุ่งไปตัวลำแสงเนี่ยลำแสงที่กำลังวิ่งไปเนี่ยก่อนถึงฉากเนี่ยจะเรียกเป็นมโนคือใจส่วนแสงที่ปรากฏบนฉากนะรอยแสงที่ปรากฏเนี่ยคือวิญญาณวิญญาณที่รู้อารมณ์นี้ต่อเนื่องไปเรียกว่าจิตสามช่วงอย่างนี้มันคืออันเดียวกันแต่คนละจังหวะแรกก่อนกระทบนั้นคือมโนขณะกระทบเป๊ะนะคือวิญญาณขณะที่วิญญาณรู้ต่อเนื่องไปเรียกว่าจิตอันนี้ต้องใช้หลายพระสูตรเชื่อมโยงกันนะโยมกลับไปดูใน YouTube ของอาตมาทบทวนได้จะค่อยๆอธิบายทีละจุดตามพระสูตรที่พระศาสดาทรงตรัสไว้เนี่ยแล้วโยมจะเข้าใจเรื่องจิตและมโนและวิญญาณอันนี้เป็นสายเกิดนะถ้าสายดับจะทรงปรับอุปมาอีกนิดหนึ่งนั้นสายเกิดเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับคือมโนวิญญาณแล้วจิตแต่เวลาดับเนี่ยมันจะดับทั้งก้อนแล้วการเกิดใหม่จะมาเริ่มสตาร์ทใหม่ที่ตรงนี้พระองค์จะใช้คำว่าจิตมโนและวิญญาณโดยเปรียบเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ลิงเที่ยวไปในป่าใหญ่จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้เรื่อยไปเวลาจับอารมณ์ไปแล้วเรียกอะไรจิตใช่ไหมเวลาจิตดับก็คือลิงปล่อยกิ่งไม้และเวลาจะไปจับกิ่งใหม่ก็คือลำแสงที่กำลังพุ่งเข้าไปหาฉากใหม่อันนี้ก็คือมโนและเวลาแสงโดนปั้งเนี่ยก็คือวิญญาณหรือลิงเกาะกิ่งไม้พอดีซึ่งพระศาสดาก็จะตรัสรูปแบบตรงนี้ว่าเป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันนี่คือแบบฟอร์มคำพูดของพระพุทธเจ้าท่านจะไม่พูดอดีตปัจจุบันอนาคตเหมือนเรานะท่านจะพูดอดีตอนาคตและปัจจุบันพูดตามการรับรู้ของจิตขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงและขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันล่วงไปแล้วเนี่ยคือจิตกำลังมาถึงเนี่ยคือมโนแสงกำลังพุ่งไปละหรือมือลิงกำลังเข้าไปเกาะกิ่งไม้ขณะที่เกาะปั้งเกิดกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณนี้คือปัจจุบันนี่เป็นอย่างนี้นั้นทำยังไงก็ได้ให้จิตมาเกาะอยู่กับที่เดียวเอาไว้และเราจะเห็นความจริงคือมันไม่เที่ยงมีการเปลี่ยนสิ่งใดที่เปลี่ยนสิ่งนั้นจะดับสิ่งใดดับสิ่งนั้นเป็นอนัตตานี่อีกอันที่พระเจ้าทรงอุปมาก็คือบอกว่าเธอเห็นคนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม
ไม่รู้สึกพระพุทธเจ้าถามว่าเป็นเพราะอะไรสาวกบอกว่าก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรานั่นแหละถูกต้องถ้าเราเนี่ยเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่มันมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเนี่ยเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตมันจะเป็นคนละตัวกันถูกต้องไหมนี่แหละที่พระเจ้าต้องการคำนี้จึงเกิดขึ้นว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราแต่นั่นในอุปมาคือกิ่งไม้แต่ในความจริงที่พระเจ้าให้ดูคือก้อนกายเราเลยแล้วก็จิตของเราไม่ใช่ของเรามันมีการแปรเปลี่ยนมีการเกิดการดับนั่นเองการดูซ้ำอย่างนี้จะเป็นเหตุให้คนนั้นเนี่ยถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งนี้ได้เข้าใจไหมหลักการคืออย่างนี้แล้วก็ให้โยมทำซ้ำๆการจะเห็นตรงนี้ได้ต้องเอาจิตอยู่กับกายลมหายใจเข้าออกเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเข้าใจไหมนี่แหละหลักการมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะมีคำถามสั้นๆอีกนิดนึงเชิญเลยขออนุญาตเป็นคำถามใหม่สุดท้ายนะครับ สงสัยเรื่องศีลห้าครับถ้าศีลห้านี่ตามความเข้าใจก็คือเป็นพื้นฐานของปุถุชนธรรมดาที่ควรจะถือเราหลุดไปจากศีลห้าแล้วเราถือเป็นชาวพุทธอยู่หรือเปล่าครับยังเป็นอยู่ถ้าโยมมีคุณธรรมอื่นมาชดเชยโสดาบันเนี่ยถ้าโยมดูที่พระเจ้าตรัสไว้ในนี้จะมีนัยยะของโสดาบันเนี่ยที่ล็อก4ข้อที่ล็อกไว้คือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3ข้อนี้ล็อกตัวแปรคือข้อที่4ข้อที่4เนี่ยคือเอาศีล5ไปประกบกับ3ตัวนี้นี่อันที่1นะอันที่2เนี่ยไม่มีศีล5แต่ต้องมีอะไรไปชดเชยการเห็นอริยสัจ4ถ้าโยมเห็นอริยสัจ4โยมมีปัญญินทรีย์บวกกับมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมเป็นโสดาบันถ้าโยมไม่เอาศีล5ไม่เห็นอริยสัจ4โยมต้องมีคุณธรรมอะไรไปชดเชยตรัสไว้กับช่างไม้ต้องมีใจปราศจากความตณีอันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนช่างไม้โยมชาวบ้านธรรมดาจะให้เขามีศีลเห็นอริยสัจปัญญาไม่พอศีลยังไม่ได้ละความตณีไปแต่ต้องมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวเป็นโสดาบันได้แล้วตรัสไว้กับช่างไม้ในพระสูตรนี้นะเห็นนะเนี่ยแล้วสมมติว่าเรื่องของมุสาอะไรเงี้ยครับที่เจตนาใช่ไหมครับว่าถูกต้องมุ่งไปทำร้ายผู้อื่นหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่พูดโพเจอร์ไม่มีแก่นสารนี่ถือว่าเป็นมุสาได้ไหมแยกแยะพระเจ้าจะมีสัมมาวาจา4ข้อคือโกหกไหมผู้ยุยงให้เขาแตกกันไหมคำหยาบไหมเพ้อเจ้อไหมเพ้อเจ้อคือคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์นี่คือลักษณะของคำพูดเพ้อเจ้อพระเจ้าจะบอกนิยามหมดเลยพระเจ้าเนี่ยเก่งตรงนี้คือมีนิยามศัพท์ของพระองค์เองไว้ทุกตำแหน่งไว้ทุกคำเลยแต่อยู่ตรงไหนไม่ทราบต้องไปค้นกันเองแล้วเรื่องการเบียดเบียนสัตว์นี้จำเป็นไหมครับว่าอยู่ที่เจตนาฆ่าด้วยหรือว่าเราควรที่จะไม่กินเนื้อสัตว์หรือเปล่าหรือว่าทานได้แต่ว่าอยู่ที่เจตนาเพื่อการดำรงอยู่หรือเพื่อความสนุกหรือเพื่อความอร่อยในการทานอย่างนี้นะเรื่องสัตว์เนี่ยศีล5เนี่ยฆ่าคือฆ่าเบียดเบียนคือเบียดเบียนเบียดเบียนไม่อยู่ในตรงนี้ศีล5คือทำลายชีวิตเลยและศีล5ก็มีวิบากอย่างเบาและวิบากอย่างหนักวิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่ออายุสั้นข้อ2เป็นไปเพื่อความเสื่อมจากโภคะข้อ3ก่อเวรด้วยศัตรูข้อ4จะถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงนี่อย่างเบานะข้อ5วิปลาสแต่อย่างหนักจะเหมือนกันทั้ง5ข้อคือไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยอย่างหนักก็คือ
โยมทำมากทำบ่อยเป็นประจำทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนโยมผิดอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องนะยาวนานเป็นนิสัยอย่างเงี้ยจะเป็นวิบากอย่างหนักขึ้นมานั้นตรงนี้พระเจ้าก็จะมีตรัสไว้บอกละเอียดเลยคนรักษาศีล 5หลุดไปนรกได้ไหมยังได้คนผิดศีล 5หลุดไปสวรรค์ได้ไหมยังได้เพราะกรรมอีก3ระดับกรรมก่อนนั้นกรรมหลังจากนั้นกรรมก่อนตายกรรมก่อนนั้นเนี่ยพระเจ้าใช้คำว่าปุเพวาสาตังกตังโหติกัลยาณกรรมมังสุขเวทนิยังในการก่อนเขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนารอดหรือในการภายหลังเขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนาโยมเห็นเขาผิดศีล 5เนี่ยโยมเคยรู้ไหมว่าแต่ก่อนก็เคยนั่งสมาธิโยมก็ไม่ทราบหลังจากนั้นเนี่ยเขาเคยนั่งสมาธิซึ่งเป็นกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันเราก็ไม่เคยทราบเจ้าสรการนี้เป็นผู้ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์แต่มีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนานพอก่อนตายสมาทานซึ่งสิกขาก่อนสิ้นพระชนม์ผู้เจ้าพยากรณ์เป็นโสดาบันแต่เพื่อนสรการนี้เห็นสรการนี้ว่าเป็นผู้ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ยังเมาอยู่เลยอะยังกินเหล้าเนี่ยเป็นโสดาบันได้ยังไงแต่เขาไม่เคยเห็นคุณธรรมสรการนี้นี่ว่ามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมาตลอดราตรีอันยาวนานทีฆารัตตังนะบาลีใช้ว่าทีฆารัตตังนั้นถ้าโยมเนี่ยยังหวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมจะต้องรักพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนานถึงจะเป็นตัวชดเชยเนี่ยพระเจ้ามีข้อธรรมที่ชดเชยถ้าโยมเป็นคนที่ ทุศีลหรือมีศีลก็ดีหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่านวิธีแก้คืออะไรพระผู้มีพระภาคบอกว่าต้องรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือให้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยเพราะนั้นถ้าโยมทำเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าคนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมแม้จะทุศีลอยู่ก็ตามเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเองแม้จะมีศีลก็ตามโยมมีศีลแต่ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังด้วยความเป็นภูสูตรไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแม้จะมีศีลก็ตามเห็นไหมโยมมีราคะกล้าโยมมักโกรธโยมฟุ้งซ่านแต่โยมฟังสุตตะแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นได้สมาธิบ้างนิดๆหน่อยๆชั่วคราวสมยวิมุตติโยมรอดเห็นนะมันมีธรรมะชดเชยโยมพลาดอะไรไปดูว่าคุณธรรมอะไรเอามาชดเชยได้เข้าใจไหมนี่ถ้าอย่างนั้นมันจะเหมือนกับว่าเราถ้าเราทำผิดแล้วเราสามารถที่จะลบด้วยการกระทำที่ลงหัวตรงนั้นใช่ใช่นั่นไม่เหมือนที่เคยเข้าใจว่ากรรมที่เป็นไม่ดีก็ต่างหากต่างหากอยู่พระพุทธเจ้าบอกกรรม4อย่างอย่างนี้โยมต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนกรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมีกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมีและกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั้นมีเพราะฉะนั้นทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิดนะต้องบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นอันนี้ถึงจะถูกต้องวิบากของการกระทำแบบนี้ส่งผลอะไรในหนังสือเรื่องกรรมโยมต้องไปอ่านแล้วจะเข้าใจการออกจากกรรมเนี่ยพระองค์ไม่ใช่ว่าทำกรรมดีไปแก้กรรมไม่ดีไม่ใช่กรรมไม่ดีก็เป็นกรรมไม่ดีกรรมดีก็ยังเป็นกรรมไม่ดีอยู่แต่พระองค์ให้ออกจากระบบของกรรมโดยการถอนอุปทานในขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้าเป็นระบบของกรรมขันธ์สี่เนี่ยเป็นตัวกรรมพระองค์เรียกกรรมมังเขตตังวิญญาณังพีชังกรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชวิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยในผืนนาอาศัยในขันธ์ต่างๆอันนี้เรียกว่ามีกรรมหรือมีภพหรือมีผืนนาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเข้าใจไหมอันนี้โยมต้องเก็บรายละเอียดอีกทีเวลามีน้อยนะไปฟังใน YouTube อาตมาจะอธิบายตรงนี้ละเอียดนะขอโอกาสครับ
ขอการเป็นคำถามเนื่องจากมีคำถามเขียนมาในกระดาษนะได้ขออนุญาตเป็นคำถามปิดท้ายนะครับขอโอกาสพระอาจารย์อาจจะเมตตาตอบให้กระชับให้พวกเราได้รับทราบนะครับเป็นเรื่องของการฉันของภิกขุครับผมขออนุญาตเดี๋ยวนะพอโยมพูดเรื่องฉันตอบคนนี้นิดนึงครับการฉันการทานเนื้อสัตว์ไม่ได้เป็นการฆ่าสัตว์ไม่เกี่ยวกันพอดีตอบไม่หมดนะก็คือการทานเนื้อสัตว์เนี่ยพระองค์อนุญาตโดย3ส่วนไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเราทานได้โยมทานโยมไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยแต่โยมยังฆ่าสัตว์อยู่แล้วบอกว่าผมทานเจไม่ทานเนื้อสัตว์ครับแต่กลับไปบ้านตบยุงไหมตบยุงฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่าสัตว์ยังฆ่าอยู่นะยังไม่เลิกฆ่าเห็นไหมดังนั้นพระเจ้าบัญญัติห้ามฆ่าสัตว์ทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่เรื่องกินนะเข้าใจนะต้องแยกแยะดีๆเชิญต่อครับขอโอกาสครับผมขอสรุปเป็นคำถามเลยนะครับคือคนนี้เป็นผู้ศึกษาพุทธวจนะด้วยก็บอกว่าพระเจ้าบัญญัติเนี่ยให้ภิกขุฉันมื้อเดียวไม่มีฉันเช้าไม่มีฉันเพลมีแค่การฉันมื้อเดียวใน1วันตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกนะครับมื้อไหนตอนไหนก็ได้ใน1วันแล้วมีการบอกว่าภิกขุเนี่ยหลังจากที่ฉันมื้อปกติแล้วเนี่ยสามารถจะฉันโอวัลตินได้ฉันมันฉาบได้กล้วยฉาบเผือกฉาบมะม่วงแผ่นชาวพุทธวจนะก็ยังถกเถียงกันว่าตกลงได้หรือไม่ได้ในอาหารที่ในพืชที่ถูกปรุงแต่งแล้วแบบเนี้ยครับคือโยมไปพูดอย่างนั้นโยมก็เป็นการบัญญัติใหม่โยมอ่านอริยวินัยซะก่อนพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติกาลิก4นะคือของกลืนล่วงลำคอของกลืนล่วงลำคอเนี่ยจะมี4อย่างยาวกาลิกนะยาวกาลิกนะอันนี้คือโภชนะอาหารมีปลาเนื้อนมเปรี้ยวอย่างนี้นะ2ยามกาลิกนะยามกาลิกเนี่ยคือพวกน้ำที่คั้นจากผลไม้ลูกไม้เปลือกไม้ใบไม้ดอกไม้นี่ได้หมดเห็นนะพระองค์บัญญัติหลักการนะอันที่3สัตตหกาลิกยา7วันเหมาะสำหรับภิกขุผู้อาพาธมีอะไร5อย่างเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยอันที่4ยาวชีวิกคือยารักษาโรคยารักษาโรคทุกอย่างนะรับประเคนแล้วเก็บได้ตลอดชีพและอะไรเป็นยาวชีวิกได้อีกบ้างรากไม้แก่นไม้เปลือกไม้ใบไม้ยางไม้ดอกผลนี่คือสิ่งที่ทรงบัญญัติไว้นะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยอริยวินัยทำให้แล้ววินัยปิฎก8เล่มที่8แต่งใหม่เว้นไว้นี่คือนำพุทธวจนะทั้ง7เล่มมารวมไว้ในนี้นะเรียงตั้งแต่ข้อที่1ของวินัยปิฎกเล่มที่1ถึงข้อสุดท้ายของวินัยปิฎกเล่มที่7โยมจะได้ทราบว่าภิกขุไม่ได้มีศีลแค่200กว่าข้อแต่มีศีลถึง 3,000 กว่าข้อไล่นับทีละข้อเลยผู้เจ้าบัญญัติอะไรเอามารวมไว้ไล่เรียงตั้งแต่ข้อแรกของเล่มที่1ถึงข้อสุดท้ายของเล่มที่7อาตมาเชื่อว่าโยมอาจจะไม่เคยเห็นนะท้ายที่วัดเราแจกให้อยู่นะถ้าใครต้องการส่งชื่อมาได้เดี๋ยวจะให้คนส่งมาให้นะอริยวินัยศีล 3,000 กว่าข้อทั้งหมดภิกขุต้องรักษาทั้งหมดมี3กลุ่มสัมปนัสศีลา2ปฏิโมกข์3มารยาทและโคจรตัวมารยาทโคจรเนี่ยมีหลายพันข้อนะครับกราบขอบพระคุณครับนะก็ดังนั้นตรงนั้นไปดูในกาลิก4มีบัญญัติไว้หมดแล้วก็น่าจะครบถ้วนในวันนี้นะครับได้ธรรมะทั้งเบื้องต้นเบื้องกลางแล้วก็เบื้องลึกนะครับครบทั้งหมดเลยนะครับก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ขอโอกาสให้พระอาจารย์ได้ให้ธรรมะปิดท้ายครับในช่วงนี้ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติตามสมควรแก่ธรรมในคำของตถาคตมากระทำกิจอันเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจอันเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ
ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ